สวัสดีค่ะผู้บริหารและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านเราสองคนทีมงานนิทรรศการสื่อการสอนใหม่WDDACเอเชียขอเรียนเชิญคณาจารย์ที่กำลังมองหาสื่อการเรียนการสอนสำหรับสถาบันการศึกษาของท่านเข้าร่วมกิจกรรมออนไลน์ Match and Meet ครั้งที่3ค่ะซึ่งจะจัดขึ้นตรงกับวันที่ 27 พฤษภาคม ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาผ่านทาง Zoom Meeting นะคะ โดยกิจกรรมนี้จัดขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับคณาจารย์และผู้ประกอบการได้พูดคุยอัปเดตเกี่ยวกับเทรนด์การศึกษานั่นเองค่ะ และเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการได้นำเสนอสื่อการเรียนการสอนใหม่ๆนะคะไม่ว่าจะเป็นสื่อดิจิทัลเพื่อการเรียนการสอนห้องเรียนอัจฉริยะ Smart Classroom สื่อพัฒนาทักษะแสดงศึกษาและวิทยาการคำนวณชุดฝึกอาชีวศึกษาค่ะรวมถึงอุปกรณ์ป้องกันการแพร่ระบาดในสถานศึกษาและอื่นๆอีกมากมายโดยอาจารย์สามารถพูดคุยกับผู้ประกอบการไทยและผู้ประกอบการจากต่างประเทศได้โดยตรงผ่านโปรแกรม Zoom Meeting ซึ่งจะทำให้ทุกท่านสะดวกและมีความปลอดภัยเพียงแค่มีมือถือหรือคอมพิวเตอร์และสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็สามารถที่จะเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้เลยค่ะหากอาจารย์ท่านใดนะคะสนใจเข้าร่วมกิจกรรมนี้หรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ทาง LINE @WDDA ค่ะและทางทีมงานนะคะยังสามารถออกจดหมายเรียนเชิญอย่างเป็นทางการเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับอาจารย์ได้เข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้กับเราด้วยค่ะอย่าลืมนะคะพบกับพวกเรากับกิจกรรมออนไลน์ Match and Meet ครั้งที่ 3 ในวันที่ 27 พฤษภาคม ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาค่ะเราพบกันนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพบกับพวกเราทีมงานนิทรรศการสื่อการสอนใหม่อีกเช่นเคยนะคะกับกิจกรรมออนไลน์ Workshop Academy สำหรับปีนี้นะคะเรายังมีกิจกรรมดีๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นทั้งทางด้านวิชาการ Digital Learning และเวิร์กช็อปต่างๆโดยวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิจากสถาบันการศึกษาชั้นนำไม่ว่าจะเป็นทั้งในประเทศและต่างประเทศมีทั้งแบบออนไลน์และเจอกันแบบตัวจริงเสียงจริงอีกด้วยค่ะหากไม่อยากจะพลาดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะสามารถรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.wddacasia.com ค่ะหรือที่ Facebook Fanpage นะคะ WDDAC Asia ค่ะรวมถึงการสมัครสมาชิกนะคะเพื่อเป็นส่วนหนึ่งกับเราค่ะกับ Asia Educator Club นะคะโดยท่านนะคะสามารถสมัครสมาชิกเพื่อเข้าร่วมกิจกรรมดีๆตลอดทั้งปี 2564 ได้นะคะโดยรายละเอียดการสมัครสมาชิกสามารถรับชมได้ระหว่างรายการนะคะโดยจะมีตัววิ่งด้านล่างค่ะสำหรับงานนิทรรศการสื่อการสอนใหม่ WDDAC เอเชียปีนี้นะคะจะจัดขึ้นในวันที่ 20 ถึง 22 ตุลาคมที่ไบเทคบางนาค่ะค่ะและในวันนี้นะคะวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิของเรานะคะก็จะเข้ามาแวะเวียนให้ความรู้กับทุกท่านนะคะรวมถึงครั้งถัดไปนะคะก็จะมีวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิทั้งจากในประเทศและต่างประเทศค่ะเข้ามาให้ความรู้กับทุกท่านผ่านทางช่องทางของ WDDAC เอเชียค่ะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะรายละเอียดเกี่ยวกับเวิร์กช็อปออนไลน์ทุกท่านสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ WDDAC Asia ค่ะและในวันนี้นะคะวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิของเราก็พร้อมที่จะมาพบกับทุกท่านแล้วนะคะขอเชิญรับชมรายการของเราและพบกับวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิของเราได้เลยค่ะครับสวัสดีคุณครูทุกท่านนะครับแล้วก็ผู้ปกครองต่างๆนะครับที่มาติดตามวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเวิร์กช็อปดีๆจากทาง WDDAC นะครับที่เราจะมาอบรมมาสัมมนาแล้วก็มารีเฟรชความรู้ใหม่ๆเพื่อให้ทันต่อการศึกษาในยุคข้างหน้ากันนะครับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาดูแลมาแชร์ในเรื่องของการเรียนรู้ AI แบบง่ายๆนะเพราะว่าตอนนี้ทุกคนคงปฏิเสธไม่ได้แล้วว่า AI เนี่ยมันเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเรานะครับอยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะตั้งรับแล้วก็จะเดินหน้าอย่างไรในเรื่องของ AI วันนี้ก็จะมาแชร์กระบวนการในการเรียนการสอนแบบเบื้องต้นให้กับทางคุณครูเพื่อคุณครูเนี่ยสามารถที่จะเอาไปต่อยอดแล้วก็ขยายผลให้กับนักเรียนที่เราดูแลอยู่ได้นะฮะก็วันนี้ผมแนะนำตัวเบื้องต้นก่อนเนาะก็ผมอาจารย์ณรงค์เดชนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณรงค์เดชกีรติพานนท์เป็นหัวหน้าสาขาวิชาวิศวกรรมหุ่นยนต์แล้วก็ระบบอัตโนมัติที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตแล้วก็เป็นไดเรคเตอร์ของทาง iMake สถาบันอบรมด้านดิจิทัลเพื่อพัฒนาบุคลากรนะฮะงั้นเรามาเริ่มกันเลยเนาะครับวันนี้เนี่ยสิ่งที่อยากจะให้มาแชร์กันเนี่ยมีอยู่4ประเด็นหลักๆนะครับประเด็นแรกเนี่ยจะพูดถึงเรื่องของภาพรวมของ AI ก่อนนะว่ามันเป็นยังไงบ้างแล้วก็อันที่2เนี่ยจะเข้าสู่คำถามเพิ่มเติมว่าแล้วการจะสอน AI ในโรงเรียนเนี่ยมันควรจะเริ่มอย่างไรเราจะหาแหล่งข้อมูล resource จากที่ไหนยังไงบ้างแล้วก็อันที่3เนี่ยผมจะหยิบยกตัวอย่างขึ้นมาสักเครื่องมือหนึ่งก็คือตัว Mbox 5ให้เราเขียนแบบเป็น Sketchbase
นะครับก็คือเป็นบล็อกเบสไดอะแกรมเนี่ยสามารถจะลากวางแล้วก็เรียนรู้ได้แล้วก็อันที่4เนี่ยจะเป็น AI extension package และก็จะเป็นเรื่องของการใช้ AI เข้ามาช่วยในการรู้จำหน้าลายมือเสียงต่างๆนะเพื่อเกิดการใช้งานแล้วก็เกิดการพัฒนาแบบไม่ยากมากนักนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยถ้าท่านผู้ชมคุณครูผู้ปกครองท่านไหนเนี่ยมีคำถามก็สามารถที่จะพิมพ์ถามมาได้เลยนะครับของเรามีทีมงานแล้วก็คำถามเนี่ยก็จะยิงมาก็ถามตรงๆไปได้เลยนะถ้าตรงไหนเสียงไม่ชัดเร็วไปช้าไปไม่ทันเนี่ยก็สามารถทักมาได้เลยนะทางเราก็ยินดีแชร์แล้วก็ยินดีซัพพอร์ตอยู่นะตอนนี้ก็เสียงชัดอยู่นะครับเรียบร้อยเนาะงั้นเดี๋ยวขอเริ่มจากส่วนแรกกันเลยก็คือเรื่อง Introduction to AI นะฮะจริงแล้วถ้าพูดถึงคำว่า AI เนี่ยมันค่อนข้างหลากหลายแล้วก็กว้างนะบางคนนึกว่าเขียนโปรแกรมเนี่ยมันก็คือ AI นะแล้วก็ทำให้ระบบมันทำงานไปได้เนี่ยก็คือ AI นะซึ่งจริงๆแล้วมันก็จริงทั้งนั้นแต่อยากจะให้เรามองอย่างนี้ครับตัว AI เนี่ยก็คือกระบวนการที่จะช่วยให้เจ้าคอมพิวเตอร์หรือหุ่นยนต์เนี่ยเขาสามารถจะคิดสามารถจะทำได้เหมือนมนุษย์นะซึ่งความสามารถของมนุษย์ที่เราจับต้องได้และพอจะเรียนแบบได้เนี่ยณตอนนี้ศาสตร์ด้าน AI เนี่ยเขาก็แบ่งประมาณสัก 5-6 ด้านนะฮะถ้าเรามาดูทีละอันเนาะศาสตร์แรกที่เราพูดถึงเนี่ยก็คือเรื่องของ machine learning ทำยังไงเนี่ยให้เครื่องจักรเขาสามารถที่จะเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองมีประสบการณ์แล้วก็ออกแอคชั่นได้นะในศาสตร์ machine learning เนี่ยถ้าแยกไปด้วยเทคนิคก็คือเป็นเรื่อง deep learning กับ predictive analysis ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะใช้คอนเซปต์ของ deep learning ค่อนข้างมากนะครับเช่นในการเรียนรู้ข้อมูลมหาศาลเพื่อจะทำนายว่าคนนี้เนี่ยเราควรจะปล่อยกู้หรือเปล่าเหมือนสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราจะยื่นกู้ทีหนึ่งก็ต้องกรอกใบสมัครมากแล้วก็ต้องให้คนเนี่ยเข้าไปตรวจสอบดูซิว่าคุณสมบัติผ่านไหมเงินเดือนค่าใช้จ่ายความเสี่ยงเป็นยังไงบ้างตอนนี้เนี่ยถ้าเรามีข้อมูลมากพอโยนไปให้ตัวคอมพิวเตอร์เนี่ยเขาก็สามารถจะเรียนรู้แพทเทิร์นแล้วก็ทำนายได้ว่าคนนี้เนี่ยที่สมัครมาเนี่ยเราควรจะให้กู้หรือไม่ให้กู้อันนี้คือศาสตร์เรื่องของ machine learning นะเรื่องถัดมาที่มนุษย์เราเนี่ยก็เก่งเหมือนกันก็คือเรื่องของ speech นะเราสื่อสารกันด้วยการพูดสื่อสารกันด้วยการอ่านดังนั้นถ้าล้านแยกมาเนี่ยมันจะเป็น speech to text ก็คือพูดไปแล้วไปตัวอักษรกับอ่านตัวอักษรแล้วออกมาเป็นคำพูดนะซึ่งเรื่องของ speech เนี่ยตอนนี้เราเริ่มใช้กันค่อนข้างเยอะแล้วเช่นเวลาเราใช้แอปพลิเคชัน LINE เนี่ยเราก็กดปึ้งแล้วก็พูดเขาก็แปลเป็นคำให้ส่งกันซึ่งเบื้องหลังที่ทำแบบนี้ได้เนี่ยก็คือไอ้เจ้า AI นี่แหละครับที่เรียนรู้แพทเทิร์นของเสียงรูปแบบของประโยคของข้อความแล้วก็แปลงเป็นประโยคที่เหมือนจะตรงใจน่าจะ 90% แล้วล่ะนะตอนนี้นะครับเรื่องถัดไปก็คือเรื่องของวิชั่นมนุษย์เราเนี่ยเซนเซอร์ที่สำคัญเกือบจะที่สุดอันนึงก็คือเรื่องของดวงตานะเราสามารถที่จะมองเห็นแล้วก็วิเคราะห์ภาพออกมาได้ว่าโอเคภาพนี้คือคอมพิวเตอร์นะภาพนี้คือช้างภาพนี้คือคนภาพนี้คนกำลังเดินกำลังวิ่งเราก็อยากจะให้ไอ้เจ้าระบบ AI เนี่ยทำสิ่งเหล่านี้ได้เหมือนกันเราเรียกว่าระบบวิชั่นนะซึ่งก็มีทั้งเรื่องของ Machine Vision แล้วก็ Image Recognition นะนอกจากนี้เนี่ยในเรื่องของ Robotics เองก็เป็นขาด้านหนึ่งของ AI นะเหมือนคนเราเนี่ยถ้าเราจะเรียนแบบมนุษย์ได้ก็คือเรื่องของการเคลื่อนไหวเรื่องการเดินการหยิบการจับนะดังนั้น Robotics เนี่ยก็จำเป็นต้องใช้ AI เพื่อช่วยในการประคองในการบาลานซ์ในการรับข้อมูลจากเซนเซอร์ต่างๆนะครับฝั่งโรบอติกเนี่ยจะเป็นฝั่งที่เป็นฟิสิกอลก็คือเป็นตัวเป็นตนที่จับต้องได้นะถัดมานะครับเรื่องของ planning แล้วก็ optimization นะมนุษย์เรามักจะบอกว่าเราเนี่ยสามารถที่จะวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนเช่นจากนี้ถ้าเราจะไปทำต้มยำกุ้งมันควรจะต้องทำอะไรบ้างนะถ้าเปิดตู้เย็นมาแล้วมันไม่มีของก็อาจจะต้องไปซื้อก็มีหลายแบบไปตลาดเองโทรสั่งใช้คนอื่นไปซื้ออันนี้ก็ได้หลายแบบซึ่งไอ้พวก planning นี่แหละครับก็เป็นคุณสมบัติหนึ่งซึ่งเราเชื่อว่ามนุษย์เนี่ยมีมากนะไอ้เจ้าหุ่นยนต์หรือว่าเจ้า AI เนี่ยก็พยายามที่จะเรียนแบบในการทำ planning กับ optimization เช่นเมื่อเช้าเนี่ยผมก็ใช้ตัว GPS นำทางเหมือนกันนะก็แปลว่าเจ้า Google Map นะหรือว่าเป็นยี่ห้ออื่นก็ตามเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้ว่าเราอยู่ที่ไหนแล้วก็ planning ว่าเราควรจะวิ่งเส้นทางไหนเพื่อให้ถึงเร็วที่สุดประหยัดที่สุดอันนี้ก็เป็นตัวอย่างแอปพลิเคชันหนึ่งของ AI ที่ทำเรื่องของ planning แล้วก็ optimization นะครับอีกศาสตร์หนึ่งที่สำคัญเกี่ยวกับ AI ก็คือเรื่อง language processing นะการประมวลผลคำภาษามนุษย์นะครับทั้งภาษาพูดภาษาเขียนการแปลการดึงข้อมูลออกมาอันนี้ก็เป็นบรัชหนึ่งของ AI ซึ่งโดยรวมๆเนี่ย AI มันก็คือกระบวนการที่ทำให้
คอมพิวเตอร์หรือหุ่นยนต์เนี่ยทำงานได้ใกล้เคียงกับมนุษย์มากขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนรู้การพูดการมองเห็นต่างๆซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ได้ไกลตัวแล้วเราเห็นแอปพลิเคชันของทุกสิ่งเข้ามาอยู่ณตอนนี้คำถามก็คือแล้วเราจะเตรียมเด็กของเราเนี่ยให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงพวกนี้ได้ยังไงบ้างเราจะทำยังไงให้เด็กเราต่อสู้กับระบบ AI ที่มันจะมีในอนาคตจุดไหนที่มนุษย์เนี่ยยังเหนือกว่าแล้วจุดไหนเนี่ยเราต้องเรียนรู้ AI เพื่อจะสร้าง AI ให้เขาไปดูแลต่อนะฮะเดี๋ยวผมขอ Quick Overview นิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของวิวัฒนาการของ AI แบบยุคใหม่เนาะถ้าย้อนกลับไปเนี่ยก็ประมาณสัก70 ปีได้แล้วนะเพราะปีนี้ประมาณปี 2020 ก็อลัน ทูริงนะครับอลัน ทูริงเนี่ยก็จะเป็นคนเริ่มต้นแรกๆที่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าเอ๊ะเราสามารถที่จะสร้างระบบแบบหนึ่งซึ่งเวลาพูดคุยกับมนุษย์แล้วเนี่ยเราไม่แยกไม่ออกไหมว่านี่คือคนหรือว่าคือเครื่องจักรนะดังนั้น Turing Test เนี่ยก็เลยเซตมาเป็น3 milestone หลักๆนะตัวแรกเนี่ยก็คือเรื่องเป็นไปได้ไหมที่เราจะแชทคุยกันเราไม่รู้ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยคือคนหรือว่าคือเครื่องจักรนะซึ่งผ่านมาแล้วนะประมาณสัก10 กว่าปีหลังจากที่เขาตั้งโจทย์เนี่ยประมาณ1965เนี่ยก็พอจะทำได้แล้วเรื่องของแชทบอทสเตจถัดไปที่ต้องทำก็คือเรื่องการพูดคุยเราไม่รู้ว่าคนนี้คือเราพูดกับบอทหรือพูดกับคนนะณเฟสตอนนี้เนี่ยเรากำลังอยู่ณช่วงนั้นก็คือเราโทรไป call center เนี่ยเราไม่รู้ว่านี่บอทหรือว่าเป็นคนจริงๆนะฮะนั่นคือสเตจณปัจจุบันสเตจถัดไปเนี่ยก็คือต้องบวกเรื่องของหุ่นยนต์เต็มรูปแบบเราเดินกันซึ่งหน้าเนี่ยไม่รู้เลยว่าคนนี้คือคนหรือว่าคือหุ่นยนต์ซึ่งก็มีทั้งเรื่องความสร้างสรรค์ความน่ากลัวแล้วก็ความท้าทายอยู่ในเรื่องเดียวกันนะเพราะว่าเดินมาเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นหุ่นยนต์ก็เริ่มจะเข้าใกล้หนังมากขึ้นนะซึ่งในวงการวิทยาศาสตร์พวกนี้เชื่อว่าอีกประมาณ 10-20 ปีข้างหน้าเนี่ยเราจะมีลักษณะแบบนั้นเกิดขึ้นเดินไปไม่รู้ว่าคือหุ่นหรือคือคนนะฮะไมล์โซนสำคัญอีกตัวหนึ่งของ AI ก็คือปี 1997 ก็ประมาณสัก30 ปีนะแต่ก่อนเนี่ยเราเชื่อว่าเกมการเล่นหมากรุกเนี่ยเป็นเกมของผู้มีสติปัญญาต้องเก่งต้องฉลาดมากๆถึงจะเล่นหมากรุกแล้วถ้าเล่นได้ระดับเป็นแชมป์โลกหลายๆสมัยเนี่ยแปลว่าเขาสุดยอดเลยนะก็มีระบบคอมพิวเตอร์ของ IBM ฮะที่ชื่อว่า Deep Blue เนี่ยแต่คนพัฒนาก็เยอะมากนะก็สามารถเอาชนะแชมป์โลกหมากรุกนะคาสปารอฟของรัสเซียเนี่ยได้นะซึ่งตอนนั้นก็คอมพิวเตอร์เนี่ยเขาอาศัยความไวในการคิดนะเขาคิดทีนึงเนี่ยเป็นแสนเป็นล้านตาได้นะแต่ว่าสมองมนุษย์เนี่ยเราทำแบบนั้นไม่ได้ตอนนั้นมันก็เหมือนกับว่าเฮ้ยเราใช้ processing power ที่มันแรงเอาชนะได้นะแต่ว่าต่อมาเนี่ยก็เริ่มมีพัฒนาการอย่างอื่นเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยตั้งแต่ first emotion robot เนาะที่สามารถจะแสดงสีหน้าแสดงอารมณ์เรื่องของ Google self driving car ในปี 2009 ก็10 กว่าปีที่แล้วซึ่งยังเป็นเรื่องของการวิจัยอยู่เลยแต่ว่าณเดย์นี้นะวันนี้เนี่ยมีรถขับเคลื่อนอัตโนมัติที่วิ่งได้เป็นล้านกิโลเมตรโดยรวมเรียบร้อยแล้วโดยอุบัติเหตุเนี่ยน้อยกว่ามนุษย์อีกนะฮะปี 2011 นะก็มีการแข่งขันIBM วัตสันนะรายการเจปาไดส์นี่เป็นรายการเหมือนกับถามตอบนะซึ่งคำถามนี่ยากมากเช่นเขาไม่ได้ถามว่าแม่น้ำยาวที่สุดของประเทศไทยคือแม่น้ำอะไรเขาจะถามว่าแม่น้ำที่สายที่2คือแม่น้ำอะไรคนไทยก็ยังไม่รู้เลยเนาะยาวสุดเนี่ยรู้เจ้าพระยาอันดับ2ไม่รู้แฮะเงี้ยเพราะว่าเวลาเขาถามเนี่ยเขาจะถามเป็นภาษาพูดนะไอ้เจ้าระบบนี้ก็ต้องไปแกะว่าที่เขาพูดเนี่ยเขาถามหมายถึงอะไรแล้วไปค้นคว้าข้อมูลเนี่ยมาตอบซึ่งก็เอาชนะแชมป์ได้เรียบร้อยนะใน5 ปีเนี่ยเกมโกะนะเกมโกะนี่ก็คือถ้าเราดูหนังจีนหนังเกาหลีซีรีส์เกาหลีต่างๆเนี่ยก็จะมีเล่นเกมโกะที่แม่ทัพเนี่ยชอบเล่นกันซึ่งเรามองว่าเกมโกะเวลาเล่นเนี่ยมันมีวิธีที่การคิดเป็นพันล้านแบบในการคิดแปลว่ามันไม่ใช่พันล้านฮะ10 ยกกำลัง127ก็คือพูดไม่ถูกอะเยอะมากๆนะแปลว่าคอมพิวเตอร์ด้วยระบบปกติเนี่ยมันไม่น่าจะสามารถคิดแล้วก็เอาชนะคนได้แต่ก็ปรากฏว่าเจ้า Google อันนี้เจ้าใหม่แล้วนะแต่ก่อน IBM จะเป็นพระเอกด้านนี้ตอนนี้ Google DeepMind ก็สามารถที่จะเอาชนะนะแชมป์โลกโกะได้ก็คือลีเซนดุงนะครับ4-1นะก็ถือว่าเป็นไมล์โซนสำคัญของระบบ AI แต่ชนะแชมป์โลกเนี่ยไม่พอฮะปี 2016 ที่ร้ายกว่านั้นก็คือปี 2017 เขาคิดตัวใหม่คือ AlphaGo Zero ซึ่งเจ้า AlphaGo Zero เนี่ยเรียนรู้ด้วยการเล่นกับตัวเองแล้วก็เอาชนะตัว AlphaGo ตัวเดิมเนี่ยที่ชนะแชมป์โลกเนี่ย100-0แปลว่าวิวัฒนาการเนี่ย
ไอ้เจ้าระบบเนี่ยไม่ต้องให้คนสอนและกลยุทธ์จะเล่นแบบไหนยังไงบ้างเขาเล่นกับตัวเองแล้วเขาก็สามารถที่จะเอาชนะตัวที่เก่งที่สุดในโลกได้อันนี้คือภารกิจที่ทั้งท้าทายแล้วก็น่ากลัวไปในตัวนะฮะสำหรับ AI เนี่ยเป็นเบอร์7เนาะมันจะเป็นคลื่นลูกที่ 7ซึ่งตอนนี้กำลังมาแรงมากๆนะคลื่นลูกที่กำลังอยู่นะพีคตอนนี้เนี่ยก็คือเรื่องของ IoT เรื่อง Smart Machine ต่างๆที่เรา connect ระบบต่างๆแล้วมันเชื่อมโยงระบบเข้าหากันถัดไปเนี่ยพอมีข้อมูลที่เยอะขึ้นเราก็สามารถที่จะเอาข้อมูลเนี่ยมาสั่งการวิเคราะห์แล้วก็ทำพฤติกรรมที่มันดูฉลาดก็จะเป็นคลื่นลูกถัดไปซึ่งถ้าน้องๆตอนนี้เนี่ยอยู่มัธยมต้นนะสิ่งที่เราจะต้องเรียนตอนมหาลัยหรือว่าจบไปทำงานเนี่ยก็คือศาสตร์ด้านนี้มันจะมาแน่ๆถ้าน้องยังประถมอยู่อันนี้อาจจะลำบากนะเพราะเราเอาตามตรงเนี่ยเราไม่สามารถจะทำนายล่วงหน้าไป20 ปีข้างหน้าได้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับโลกของเรานะแค่มองบางทีเนี่ยตอนนี้มองเนาะแค่อีกเดือนข้างหน้าเนี่ยประเทศไทยเป็นยังไงเราก็ยังลำบากเลยนะไม่ต้องพูดถึงเป็นปีหรือว่าเป็น3 ปีเทรนด์โลกมันเปลี่ยนเรื่อยๆนะฮะโอเคดังนั้นโดยสรุปเนี่ย AI ก็คือสาขาวิชาด้านหนึ่งนะที่มุ่งที่จะสร้างเครื่องจักรให้มันดูฉลาดคิดได้เหมือนกับมนุษย์ทำอะไรได้เนี่ยเราก็อยากจะให้เครื่องจักรเนี่ยเขาเรียนแบบแล้วก็ทำแบบสิ่งแบบนั้นได้เหมือนกันอันนี้คือความท้าทายแล้วก็ความน่ากลัวไปในตัวถ้าเครื่องจักรเนี่ยเขาเกิดทำได้เหมือนมนุษย์ทุกอย่างจริงๆไอ้ภาพคอนเซปต์เหมือนในหนังนะถ้าเรายุคเก่าหน่อยก็ Terminator ยุคกลางหน่อยก็เป็นพวกMatrix นะยุคใหม่หน่อยก็เป็นหนังแบบ Steel Wall อะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเกิดขึ้นจริงนะเพราะว่าคนกับเครื่องจักรไอ้เครื่องจักรมันเริ่มที่จะฉลาดแล้วก็อาจจะมีมาคุมอะไรบางอย่างได้นะแต่ว่าโชคดีมันไม่น่าจะเกิดภายในอายุขัยของผมแล้วก็ของคุณครูแต่ว่าน้องๆรุ่นใหม่เด็กรุ่นใหม่เนี่ยไม่แน่อาจจะเกิดสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นนะฮะเนื่องจากว่า AI เนี่ยพยายามที่จะเรียนแบบพฤติกรรมของมนุษย์ดังนั้นมนุษย์ทำอะไรได้เนี่ยไอ้เจ้า AI ก็อยากจะทำได้แบบนั้นเหมือนกันนะตั้งแต่เรื่องของการมองเห็นสปีดการบาลานซ์ต่างๆนะก็จะมีศาสตร์ต่างๆของ AI เนี่ยพยายามที่จะเรียนแบบแล้วก็ทำสิ่งเหล่านั้นเหมือนกันนะฮะแต่ไม่แน่ใจว่าโชคดีโชคร้าย AI ที่ว่าเก่งๆตอนนี้ยังเรียกว่าเป็น narrow AI ครับคำว่า narrow นี่แปลว่าแคบก็หมายถึงว่า AI ที่มีอยู่ณตอนนี้เนี่ยอย่างขับรถที่เก่งกว่ามนุษย์ก็ตามนะขับรถเนี่ยเขาก็ขับรถอย่างเดียวเขาก็ไปทำไข่เจียวไม่ได้เขาก็เดินไปซื้อของไม่ได้นะเขาหน้าที่เขาขับรถหรือว่าเล่นหมากรุกเขาก็เล่นหมากรุกอย่างเดียวนะแปลว่าณตอนนี้เนี่ยมันเป็น narrow AI คือทำได้เฉพาะกิจนะสิ่งที่เราอยากจะเป็นก็คือ general AI นะที่เราเนี่ยเท่าเทียมกับ AI ก็คือ AI ทำได้เหมือนกับมนุษย์แต่สิ่งที่น่ากลัวก็คือ super AI นะตัวเราเนี่ยก็จะเปรียบเหมือนเนี่ยตัวนี้ครับเล็กจิ๋วเมื่อเทียบกับไอ้เจ้า super AI ที่มีความฉลาดมากกว่ามนุษย์ตั้งไม่รู้กี่ร้อยเท่านะอันนี้คือความน่ากลัวนะเหมือนเรากับสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นเนี่ยเราเชื่อว่าเราฉลาดกว่าสิ่งมีชีวิตอื่นเยอะเช่นแมลงสาบถึงแม้มันจะวิ่งเร็วเนี่ยแต่เราก็คิดว่าเราก็พอกำจัดเขาได้นะก็เช่นเดียวกันถ้าตัวเราเทียบกับ Super AI เนี่ยระบบเขาอาจจะมองว่าเราเองเนี่ยก็ไม่ต่างอะไรจากตัวเล็กตัวน้อยนะมันไม่ง่ายเหมือนกับถ้าเขาไร้กาดแล้วก็ปิดปลั๊กไฟสิจบสิมันไม่ใช่อย่างนั้นเนอะเพราะอย่างที่เราเห็นตอนนี้เนาะอินเทอร์เน็ตต่างๆการเชื่อมโยงของเครือข่ายเนี่ยไม่มีใครสามารถจะไปปิดระบบอินเทอร์เน็ตได้นะก็เช่นเดียวกันไอ้เจ้า Super AI เนี่ยถ้าต่อไปเนี่ยเขาฉลาดกว่าเรา500เท่ามันก็ยากที่เราจะไปควบคุมดูแลอันนี้คือความน่ากลัวของเทคโนโลยีแต่เราก็ต้องเลือกใช้ให้ถูกนะยังไงเนี่ยเขามาแน่นะฮะโอเคนี่ถ้าไปเร็วนิดนึงเนาะถัดมาเรื่องของการเรียนรู้นะครับคนเราเนี่ยไม่จะบอกว่าเราเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้จากการลองผิดลองถูกจากประสบการณ์นะจะเป็นฝั่งนี้แต่ว่าหุ่นยนต์เนี่ยที่เขาสามารถทำภารกิจต่างๆได้เนี่ยก็คือทำงานตามคำสั่งที่โปรแกรมเมอร์เขียนไว้ล่วงหน้าบอกล่วงหน้าแต่ที่น่ากลัวก็คือไอ้ตัวกลางนี่ฮะเขาสามารถเรียนรู้จาก experience แต่ experience ของ AI เนี่ยไม่ใช่การลองผิดลองถูกแต่ว่ามันคือ data นะถ้าเรามี data ที่มากเพียงพอส่งให้เขาเทรนเนี่ยเขาก็สามารถที่จะเรียนรู้ pattern เช่นการทำนายว่าควรจะให้กู้ไม่ให้กู้คนนี้จะเป็นมะเร็งหรือเปล่านะหรือว่าแนะนำการท่องเที่ยวแม้กระทั่งเดาใจเราก็ยังได้ว่าเราต้องการสินค้าชนิดไหนก็ยิงแอดแบบตรงตัวตรงใจอันนี้คือการที่เขาเรียนรู้จาก Data
ตลอดเวลานะมีคนกล่าวอยู่เสมอครับว่าบางทีระบบ Facebook เนี่ยเขารู้ใจเรามากกว่าที่แฟนเรารู้ใจซะอีกนะเพราะบางทีเราเบราว์ต่างๆเนี่ยแฟนเรายังไม่รู้เลยเราดูอะไรบ้างแต่พวกเนี้ยเขาเก็บข้อมูลตลอดเวลาก็เป็นทั้งเรื่องทั้งน่ากลัวแล้วก็เป็นเรื่องสนุกไปในตัวนะฮะโอเคงั้นเดี๋ยวผมขอไปตรงนี้เร็วๆนิดนึงแล้วกันเนาะแอปพลิเคชันเราคงได้เห็นกันเยอะแล้วนะตั้งแต่แท็กซี่ Amazon Go Apple ต่างๆโรบอทวัตสันต่างๆเนี่ยคือมันเข้ามาหมดแล้วแหละเรื่องของ AI แล้วว่ามันก็จะอยู่กับเราไปอีกนานนะนี่ผมขอไปเร็วนิดนึงนะ Facebook เราคงเคยใช้แล้วโอเคเรื่องของ Netflix แนะนำดูหนังนะตอนนี้หลายๆคนในช่วงโควิดนี่อยู่ได้เพราะ Netflix นะบางทีก็ดูเพลินๆนะเขาก็สามารถที่จะแนะนำสิ่งต่างๆได้นะฮะโอเคทีนี้เดี๋ยวขอลงเทคนิคสั้นๆนิดนึงนะด้วยระบบ AI ที่เราจะใช้ในวันนี้เนี่ยเราจะใช้คอนเซปต์ที่เรียกว่า Deep Learning นะครับคำว่า Deep Learning เนี่ยก็คล้ายๆกับระบบที่เรียนแบบพฤติกรรมการคิดคำนวณของสมองมนุษย์เราเชื่อว่าอย่างนั้นนะในสมองมนุษย์เนี่ยเราจะมีเซลล์ต่างๆเซลล์สมองเซลล์ประสาทเนี่ยที่เรียกว่านิวรอนนะครับและไอ้เจ้าเซลล์สมองประสาทเนี่ยมันเชื่อมกันเป็น100 ล้านเซลล์พันล้านเซลล์เพื่อส่งสัญญาณถึงกันว่าแต่ละเซลล์เนี่ยคิดอย่างไรนะด้วยการที่มันเชื่อมโยงกันปริมาณมหาศาลอย่างนี้มันทำให้เกิดพฤติกรรมที่เราสามารถบอกได้ว่าอันนี้คือปากกาอันนี้คือแว่นตาอันนี้คือใครนะดังนั้นระบบของไอ้เจ้าคอมพิวเตอร์เนี่ยก็อยากที่จะคิดแบบนี้บ้างก็เลยพัฒนาคอนเซปต์ของ Neural Network นะแต่ของเขาเนี่ยเป็น Artificial Neural Network นะก็คือโครงข่ายประสาทเทียมเพื่อจำลองการคิดวิเคราะห์แบบมนุษย์บ้างนะฮะตัวประสาทจริงๆเนี่ยแต่ละตัวถ้าเซลล์เก่งๆนะก็จะเชื่อมโยงไปถึงเซลล์อีกเป็นหมื่นเซลล์นะเขาก็จำลองระบบมาเหมือนกันว่าโอเคถ้างั้นเนาะเราตั้งหน่วยการคำนวณแล้วหน่วยนี้ก็เชื่อมต่อกับเซลล์อื่นๆอีกเยอะๆนะแต่ละตัวก็จะส่งความสัญญาณส่งสัญญาณมาไม่เท่ากันแล้วเราก็จะตอบสนองกับสัญญาณเหล่านั้นเนี่ยไม่เท่ากันนะคำนวณมาได้ก็จะส่งไปให้เพื่อนถัดไปนะด้วยคอนเซปต์แบบนี้เนี่ยเราสามารถที่จะจำลองเซลล์ประสาทของมนุษย์มาเป็นเซลล์ในระบบของ AI ได้นะยิ่งมีหลายชั้นเท่าไหร่เราก็เชื่อว่ามันจะช่วยคัดกรองแล้วก็ให้คำตอบที่ดีมากขึ้นเท่านั้นนะแต่สมัยก่อนนะมันทำไม่ได้เพราะว่าความแรงของคอมพิวเตอร์มันไม่พอนะแต่ว่าตอนนี้ความแรงมันเริ่มพอแล้วเราเลยสามารถที่จะเบรกข้อจำกัดในอดีตได้นะฮะนี่ก็เทรนนิ่งไดอะแกรมเนาะจะซับซ้อนแล้วอันนี้คือ Simple Neural Network ก็จะไม่กี่ชั้นถ้า Deep เนี่ยก็จะมากชั้นซึ่ง Deep จริงๆนี่คือเป็น10 ชั้นนะฮะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่มันเริ่ม Deep มากขึ้นนะโดยที่กลไกของเขาเนี่ยหลังจากที่เราให้ภาพเขาเข้าไปตั้งต้นในเลเยอร์แรกๆเนี่ยก็อาจจะเรียนรู้เรื่องของตรงไหนเป็นขอบยังไงบ้างเลเยอร์ถัดไปเนี่ยก็ขอบมาผสมกันให้กลายเป็นรูปลักษณ์รูปทรงนะไอ้เจ้ารูปทรงปากคอจมูกต่างๆเนี่ยก็รวมกันเป็นหน้าเพื่อจะวิเคราะห์ว่าอันนี้คือหน้าอันนี้คือกระป๋องโค้กอันนี้คือรถนะด้วยคอนเซปต์แบบนี้แหละที่เราฟีดอินพุตเข้าไปเยอะๆแล้วเขาก็จะรู้ว่าไอ้นี่คือคนไอ้นี่คือสิ่งของซึ่งเดี๋ยววันนี้เราก็จะมีลองกันนะแต่เราไม่ได้ลองเขียนแบบขนาดนี้นะฮะเราลองในเลเยอร์ที่เขาเตรียมมาให้เราแล้วก็จะใช้งานแบบได้รวดเร็วหน่อยนะอันนี้ก็คือเรื่องของ Machine Learning นะมี Input เข้าไปโยนให้ Deep Learning เขาก็ออกมาได้เลยนะแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยโยนรถเข้าไปยังต้องมีเรื่องของ Engineer เพื่อจะไปเลือกว่าฟีเจอร์ไหนมันน่าสนใจว่าฟีเจอร์ก็คือรูปลักษณะไหนเนี่ยมันน่าสนใจเพื่อจะไปสร้างระบบแล้วค่อยออกมาเป็นรถนะแบบใหม่เนี่ยเขาก็เลยนิยมใช้ที่เป็น Deep Learning เหมือนที่เราใช้วันนี้เนี่ยก็เป็น Deep Learning Model ไปเลยนะฮะนี่ก็เป็นตัวอย่างนี่คือภาพรวมของ AI เนาะที่ผ่านมาเราคงเห็นว่าเฮ้ยมันมาแน่อยู่ที่ว่าตอนนี้เนี่ยเราจะตั้งรับแบบไหนยังไงบ้างแล้วก็กลับมาสู่คำถามสำคัญที่เราอยากจะมาแชร์กันวันนี้ก็คือว่าแล้วเราจะเรียนรู้ AI ในโรงเรียนเนี่ยมันต้องทำยังไงบ้างต้องเตรียมตัวอะไรบ้างนะฮะผมขอชี้เป็นหัวข้อนะสั้นๆเรื่องแรกก็คือว่า three main step ที่เราจำเป็นต้องรู้เกี่ยวกับ AI เนี่ยมันคืออะไรบ้างขั้นเป็นยังไงบ้างขั้นแรกเนี่ยถ้าเราจะเรียนรู้เรื่องของ AI เนี่ยอันดับแรกคือเราต้องตระหนักก่อนนะต้องสอนให้เด็กๆของเราเนี่ยตระหนักว่า AI มันเป็นยังไงบ้างมันมาแน่ในรูปแบบยังไงอันไหนคือภัยอันไหนคือเรื่องที่ดีนะเหมือนที่ช่วงตอนต้นนะครับที่ได้พูดถึงเนาะเทรนด์เนี่ยมันมาแน่ให้เราตระหนักว่า AI มันจะมา
เลเวลที่2คือขึ้นไปอีกนิดนึงเราใช้ AI ให้เกิดประโยชน์นะมีคนบิวระบบมาแล้วเนี่ยเราก็รู้ว่าโอเคลองใช้เทคโนโลยีดูซิเช่นแต่ก่อนเราเดินทางไม่รู้เส้นทางไหนตอนนี้เรามาใช้ Google Map ก็ถือว่าเราใช้ AI ได้มากขึ้นนะฮะแต่ก่อนเราไม่รู้ความรู้ต่างๆก็เซิร์ช Google ไอ้ Google เนี่ยเดือนหลังก็เป็น AI เหมือนกันที่เรียนรู้ว่าจะให้ข้อมูลอะไรกับเราอันนั้นคือระดับแบบ use end จริงๆนะถ้าขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือเราก็สร้าง AI เองสินะสร้างระบบ AI ซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะแตกการสร้างแบบใช้ผสมกันนะแต่ถ้าเราสนใจลึกๆมากๆจริงๆเนี่ยก็กระตุ้นให้เด็กรุ่นใหม่ของไทยเนี่ยไปสร้าง AI นะก็เรียนรู้ระบบในการสร้างเจ้า neural network SVM ต่างๆ Big Data ต่างๆก็สามารถที่จะมาสร้างระบบได้ซึ่งแต่ละคนเนี่ยถนัดชอบไม่เหมือนกันนะก็อยู่ที่ว่าเราจะเน้นเรื่องไหนเอาแค่ถนัดเอาแค่ใช้เป็นหรือเราอยากจะสร้างเลยนะแล้วถ้าอยากจะสร้างเนี่ยไอ้ความรู้ที่จำเป็นต้องมี AI มันคืออะไรบ้างนะหลักๆเลยตัวพื้นฐานเลยเนี่ยเรามีศาสตร์อยู่2เรื่องก็คือเรื่องคณิตศาสตร์นะคณิตศาสตร์ตัวหนึ่งแล้วก็ที่เป็นโปรแกรมมิ่งอีกตัวหนึ่งนะคณิตศาสตร์ก็คือเนื่องจาก AI เนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือคอมพิวเตอร์ก็คือคณิตศาสตร์คือคอมพิวติ้งนะคือการคำนวณต่างๆก็จะมีพื้นฐานของคณิตศาสตร์แล้วก็เรื่องของโปรแกรมมิ่งเพิ่มเติมเข้าไปนะแต่วันนี้เนี่ยเราอาจจะไม่ได้ไปลงลึกในเรื่องของคณิตศาสตร์หรือว่าโปรแกรมมิ่งเราใช้ตัวอย่างภาษาแบบไม่ซับซ้อนนะที่จะเรียนรู้ไปซึ่งณตอนนี้เนี่ยในไทยเองก็มีการใช้เครื่องมืออยู่หลายตัวเหมือนกันนะตั้งแต่คิดไบต์ที่เป็น AI นี่น้องขนมชั้นนะก็มีบอร์ดคิดไบต์ที่หลายๆโรงเรียนอาจจะมีอยู่แล้วก็สามารถที่มาต่อยอดแล้วเขาก็มีกล้องเพื่อจะประมวลผลว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้มันคืออะไรบ้างนะหรือว่าตัวไมโครบิตนะมีมาควีนที่เป็นตัวแพลตฟอร์มเป็นหุ่นยนต์ก็สามารถที่จะมีกล้องต่อแล้วก็เชื่อมโยงได้นะตัว Raspberry Pi ก็มี extension library กับ AI แต่นี่มันจะลึกนิดนึงนะหรือว่าใช้ Google Colab นะ Google Colab ก็มีตั้งแต่ระดับพื้นฐานนะไปจนถึงระดับที่ใช้จริงในบริษัทใช้ในมหาลัยนะครับหรือว่าวันนี้เนี่ยที่เราจะใช้ก็คือใช้ Mbox 5 ก็เป็นซอฟต์แวร์โปรแกรมที่ไม่ซับซ้อนแต่ว่าพอมันบวกกับ AI extension เนี่ยมันเริ่มทำอะไรได้ powerful มากขึ้นนะสามารถที่จะพูดไปแล้วเขาก็เข้าใจแล้วก็ไปสั่งการได้นะถ้าบวกกับ Halo Code เข้าไปอีกก็คือการเชื่อมโยงเข้าสู่ IoT โลกเสมือนกับโลกจริงก็จะเชื่อมถึงกันได้ดีขึ้นนะฮะนี่ผมลองมองว่าแล้วถ้าจะเริ่มสอน AI class เนี่ยมันจะต้องมีอะไรบ้างนะฮะบางคนนึกถึงแรกๆเลยว่าสอน AI หรอมันก็ต้องมีเครื่องมือสิแต่จริงๆเราเครื่องมือเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่จำเป็นนะเหมือนวันนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้ใช้ device อะไรพิเศษก็คือมือถือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเนี่ยมันก็เพียงพอที่จะเรียนรู้เรื่องของ AI อยู่บ้างแล้วนะอันดับที่2อันเนี้ยจะไม่ต้องมีเลยคือ teacher นะเราต้องการคุณครูที่เข้าใจเป็น moderator ที่จะ guide student ได้คุณครูอาจจะไม่ต้องรู้เทคนิคที่ดีที่สุดแต่รู้แค่ว่าแหล่งข้อมูลมาอยู่ตรงไหนแล้วก็พอจะไกด์นักเรียนไปได้นะฮะอันที่3ก็คือ resource มันมีไหมของไทยเองเนี่ยก็มี AI for all AI for Thai นะครับที่เป็นระบบที่มีข้อมูลอยู่เยอะเหมือนกันนะเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูเนาะ AI for Thai นะใน AI for Thai เองเนี่ยก็เป็น AI สัญชาติไทยเลยนะทำเพื่อตอบโจทย์คนไทยเรื่องของภาษาต่างๆเนี่ยก็จะมีอยู่เยอะเช่นมีนะรู้จำวัตถุแปลงข้อความเสียงเป็นพูดอย่างนี้เขาก็จะรู้ว่าอันนี้คือนะกดวิเคราะห์ก๋วยเตี๋ยวเรือนะแปลว่าระบบเนี่ยเขาก็ถูกเทรนมาแล้วเราก็สามารถที่จะใช้ระบบพวกนี้ใช้ในการสอนเด็กๆนะให้เด็กเขาถ่ายรูปอาหารมาสิแล้วก็มาลองว่าระบบมันเป็นยังไงบ้างเพื่อเขาจะรู้จำสิ่งต่างๆนี่ก็สามารถจะไปได้หรือว่าจะเป็น Google AI เลยอันนี้ก็เป็นภาษาอังกฤษของ Google นะก็สามารถที่จะทดลองใช้ได้อันนี้ก็จะมีเยอะมีลึกแล้วก็อาจจะเข้าใจลำบากนิดนึงก็ติดที่เรื่องของภาษาก็สามารถที่จะไปเรียนรู้ได้หรือว่าวันนี้ที่เราใช้เนี่ยก็เป็นอีก tools หนึ่งนะที่ใช้ไม่ยากเลยเดี๋ยวเรามาลองกันดูนะฮะถ้างั้นเดี๋ยวเราเริ่มในส่วนที่3ก็คือเรื่องของ Mbox 5 ในการใช้งานตัวโปรแกรมและนะฮะอันดับแรกเลยนะฮะไอ้เจ้าตัวโปรแกรมเนี่ยที่แจ้งไปตอนต้นมันมีหลายแพลตฟอร์มเราสามารถที่จะดาวน์โหลดมาอยู่บน PC ก็ได้นะเหมือนลิงก์นี้เนี่ยถ้ากดไปนะหรือว่าใช้มือถือเนี่ยก็สามารถที่จะถ่าย QR code แล้วก็ไปโหลดโปรแกรมเข้ามาได้อันนี้คือเป็น desktop version นะ
desktop version อันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันที่เป็น Scratch-based นะที่เป็นอยู่บนโมบายทั้งเป็น Google Play แล้วก็เป็น App Store นะครับหวังว่าทางคุณครูแล้วก็ผู้ปกครองน่าจะลงมาเรียบร้อยแล้วนะฮะถ้ายังไม่ลงก็ลงยังทันนะฮะถัดมาก็คือเป็นเวอร์ชันที่เป็นออนไลน์เราก็ไม่จำเป็นต้องลงโปรแกรมก็ได้ครับก็สามารถใช้บนออนไลน์ได้เลยนะถ้าเป็นอันนี้ผมเปิดบน PC เวอร์ชันก็จะเห็นแบบนี้เต็มๆถ้าเปิดบนโมบายเนี่ยก็เห็นแบบนี้เหมือนกันนะเพียงแต่ว่าจอมันจะเล็กนิดนึงก็อาจจะดูยากนะฮะเดี๋ยวตอนนี้เราให้เวลาสักเล็กน้อยในการลงโปรแกรมนะไม่แน่ใจว่าทางบ้านลงโปรแกรมกันหรือยังนะฮะลองคอมเมนต์มาได้นะครับลงโปรแกรมอะไรกันหรือยังลองเซิร์ชใน Google ครับ Mbox 5 ดาวน์โหลดมันก็จะขึ้น device ต่างๆขึ้นมาเนาะใครติดปัญหาอะไรปุ๊บยกมือเดี๋ยวเรามีทีมงานเข้าไปซัพพอร์ตนะครับโอเคน่าจะลงกันเสร็จแล้วเนาะน่าจะได้เนาะเพราะว่าถ้าใครลงแล้วช่วยแบบพิมพ์เมนนิดนึงได้ไหมฮะว่าลงโปรแกรมเสร็จแล้วอย่างเงี้ยเราจะได้แบบรู้กันนะวิทยากรสอนนี่ใช้ทั้งมือถือแล้วก็ PC เลยครับแต่ว่าเบสหลักๆเนี่ยจะใช้บน PC เป็นหลักอินเทอร์เฟซก็ต่างกันนิดนึงฮะขอลิงก์ดาวน์โหลดใน MacBook นะครับโอเคนี่เซิร์ช Google เลย Mbox 5ในหน้านี้เขาจะมีทุกตัวเลยนะฮะนี่เดี๋ยวตอบคุณครูก่อนเนาะลงเรียบร้อยแล้วค่ะโอเคปุ๊บโอเคเรียบร้อยนี่เดี๋ยวตอบคุณครูก่อนเนาะลงเรียบร้อยแล้วค่ะโอเคปุ๊บครับโอเคเราเรียนออนไลน์กันก็อาจจะแบบติดขัดนิดนึงนะค่อยๆครับปุ๊บหรือเป็นเวอร์ชันออนไลน์เลยก็ได้นะถ้าใครสะดวกนะครับแล้วก็เซิร์ชอย่างนี้ฮะ Mblock 5ออนไลน์ครับขึ้นเลยตัวแรกออนไลน์กันก็ใช้งานได้เลยแบบติดขัดนิดนึงโดยเฉพาะถ้าเป็นPC เนี่ยเซิร์ชปุ๊บเป็นเวอร์ชันออนไลน์เลยก็ได้นะถ้าใครสะดวกนะครับแล้วก็เซิร์ชอย่างนี้ฮะแต่ถ้าลงครั้งแรกเนี่ยมันจะมีมาถามก่อนว่าจะให้ตัวแรกออนไลน์กันหรือเปล่าก็เลือกสคริปต์ไปติดขัดนิดนึงโดยเฉพาะถ้าเป็น PC เนี่ยเซิร์ชปุ๊บเป็นเวอร์ชันออนไลน์เลยก็ได้นะถ้าเราใช้หลายเวอร์ชันคู่กันก็เซิร์ชอย่างนี้ฮะแต่ถ้าลงครั้งแรกเนี่ยมันจะมีมาถามก่อนโอเคน่าจะพอได้แล้วเนาะโอเครอแป๊บนึงนะแป๊บนึง
โอเค น่าจะพอได้แล้วเนาะก็ไม่ว่าจะเลือกใช้แพลตฟอร์มไหน ทั้งที่ลงเป็นโปรแกรมไปเลยในเครื่องนะ Windows หรือว่า Mac หรือว่าเป็นเว็บเบสหรือเป็นมือถือ iOS Android ก็ใช้ได้ใกล้เคียงกันนะแต่อยากจะกระซิบบอกนิดนึงว่าถ้าเป็นเวอร์ชันที่เป็นเดสก์ท็อปไม่ว่าจะเลือกใช้แพลตฟอร์มไหนทั้งที่ลงเป็นโมบายก็จะไปเลยในเครื่องจำกัดนิดนึง Windows แต่โดยรวมเนี่ยก็ใช้ได้เหมือนกันหรือว่าเป็นเว็บละโอเคงั้นเราก็ถือว่าพอจะพร้อมแล้วเรียบร้อยนะครับถ้าไม่เคยเขียนโปรแกรมมาเลยเนี่ยเดี๋ยวผมขอคิดงี้ก่อนขอคิดว่าแต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่เคยเขียนโปรแกรมมาก่อนนะถ้าเขาไหนเคยเขียนมาแล้วเนี่ยก็จะรู้สึกหงุดหงิดนิดนึงนะแต่ว่าไม่เป็นไรฮะค่อยๆไปด้วยกันแล้วกันเนาะครับใช้บนเว็บได้นะครับอันเมื่อกี้ส่งลิงก์ไปให้เรียบร้อยแล้วเนาะก็เซิร์ชคำว่า mblock ออนไลน์นะเซิร์ชคำนี้เลยครับ mblock ออนไลน์ใน Google เนาะก็จะเจอลิงก์นี้ก็สามารถเข้าได้เลยนะฮะโอเคทีนี้ผมขอลองบนโมบายเวอร์ชันก่อนนะนี่ให้ดูคร่าวๆก่อนในโมบายเวอร์ชันนะครับถ้าเราลงเสร็จปุ๊บก็กดตัวหน้าจอแอปพลิเคชันเนาะกดแอปพลิเคชันแล้วก็ไปที่โคดดิ้งนะครับไปที่โคดดิ้งเสร็จให้กดบวกนะเดี๋ยวผมลองทำไปด้วยแล้วกันเนาะครั้งแรกนิดนึงก่อนเดี๋ยวจะแชร์เป็นโอเคเดี๋ยวผม connect เข้ามือถือก่อนโอเคนี่เป็นหน้าจอมือถือนะครับนี่มือถือที่ผมใช้โอเคก็ถ้าเริ่มต้นเลยสำหรับคนใช้ครั้งแรกเนี่ยเราไปที่โคดดิ้งก่อนนะเราไปที่โคดดิ้งโอเคพอดีของผมมีหลายโปรเจกต์ถ้ายังไม่เคยสร้างเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่อันเดียวเนาะก็กดบวกเดี๋ยวเราลองตัวสไปค์ก่อนนะตัวสไปค์กันก่อนกดบวกเสร็จปุ๊บมันจะขึ้นหน้าจอแบบว่าอุ้ยหุ่นอะไรหลากหลายรูปแบบมากเลยเรายังไม่ได้ใช้วันนี้นะเราก็ปิดไปเลยครับไม่ใช้แต่ถ้าเราจะใช้เนี่ยมันมีหุ่นหลายตัวที่จะเชื่อมระหว่างโลกจริงกับโลกเสมือนนะเราปิดไปก่อนเนาะก็จะเป็นหน้าจอโล่งๆแบบนี้นะด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นชุดคำสั่งนะด้านขวาก็เหมือนกับเป็นที่เราเขียนโค้ดนะฮะโอเคถ้าอยู่บนนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเราเริ่มจากตัวพื้นฐานก่อนให้เขาทักทายเรานิดนึงนะก็ไปที่เจ้าอีเวนต์นะอีเวนต์เนี่ยมันเหมือนกับเหตุการณ์ที่จะเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดคำสั่งเป็นตัวจุดเริ่มนะไปที่อีเวนต์เนาะแล้วก็ไปที่ when this spike click นะก็แปลว่าถ้าเราคลิกไอ้เจ้าแพนด้าซึ่งแพนด้าอยู่ไหนยังไม่รู้นะไม่เป็นไรเดี๋ยวอีกทีหนึ่งเมื่อเราคลิกไอ้เจ้าแพนด้านะเราให้ทำอะไรดีเดี๋ยวเราจะให้เขาทักทายเรานิดนึงนะไปที่ looks ฮะแล้วก็โอเค say hello ก็คือลากมาแปะเลยเนาะอันนี้หลายท่านถ้าแบบใช้ตัว Sketch อยู่แล้วเนี่ยก็คือคุ้นเคยอยู่แล้วล่ะนะอันนี้ไตเติ้ลก่อนนะก็แปลว่าถ้าเขียนโค้ดประมาณนี้ก็หมายถึงว่าเมื่อเรากด Panda เขาจะพูดว่า hello แล้ว Panda อยู่ไหนนะเนื่องจากว่าถ้าเป็นโมบายเวอร์ชันเนี่ยจอมันค่อนข้างเล็กเขาก็เลยไม่มีสกรีนที่โชว์ก็แปลว่าตัวสไปค์นะหรือว่าตัวการ์ตูนเนี่ยขึ้นมาพร้อมกันเราต้องกดตรงนี้ฮะกดไอ้เจ้าสี่เหลี่ยมฟ้าๆนะกดดูโอเคก็จะมีตัวการ์ตูนขึ้นมาแล้วก็สามารถที่จะไปกดตัวแพนด้าเขาก็จะพูดว่า hello ขึ้นมาเรียบร้อยทีนี้ถ้าจะกลับไปหน้าโคดดิ้งก็เหมือนเดิมเนาะไปกดด้านซ้ายล่างครับมันก็จะหดสกรีนลงมาก็จะกลับมาสู่หน้าโคดดิ้งทีนี้ช่วยแก้นิดนึงจากคำว่า hello ตามตั้งต้นเขาเนี่ยเราจะเป็น hello world หรือ hello อย่างอื่นก็ได้นะแล้วแต่ชอบใจแต่ของผมเป็น hello พอดีภาษาในเครื่องนี้มาเป็นคีย์บอร์ดโอเค hello สวัสดีแล้วกันลองแก้เล่นๆกันดูเนาะแล้วก็ทำตัวเต็มแล้วก็คลิกที่ Panda โอเคอันนี้คือ
ตัว Mobile Version นะซึ่งถ้าเป็น Desktop Version เนี่ยหลักการก็จะใกล้กันเพียงแต่ว่าของเขาเนี่ยมันจะมีตัวการ์ตูนอยู่ด้านซ้ายแล้วเดี๋ยวผมแชร์ที่เป็น Desktop Version ให้โอเคเนาะอันนี้เว็บเวอร์ชันขอโทษฮะอันนี้ Desktop Version เต็มจริงเมื่อกี้เนี่ยคือ Scratch Base มากๆเลยครับในตัวตอนต้นเนาะแต่ว่าตัวที่เราจะใช้เนี่ยคือ extension ที่ใช้เพิ่มเติมเขียนเหมือน Scratch ครับเขียนเหมือน Scratch ของที่เป็นเวอร์ชันนี้ก็เหมือนกันเนาะโอเคไปที่ Event เมื่อสไปค์คลิกให้ Say Hello นะแต่ว่าถ้าเป็น Desktop Version เนี่ยตัวการ์ตูนมันอยู่ด้านซ้ายเลยนะฮะแล้วก็กดมันก็ขึ้นได้เลยถ้าเป็นมือถือก็จะต้องกดขยายนิดนึงก็ต่างกันตรงนี้นะซึ่งต่อจากตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตใช้ Desktop Version เป็นหลักแล้วกันนะฮะโอเคนี่ก็เป็นตัวอย่างการเขียน Scratch เบื้องต้นก่อนนะทันนะโอเคทีนี้มีทางบ้านถามมาว่ามันเหมือน Scratch ต่างกันยังไงจริงๆแล้วไม่ต่างกับ Scratch นะ Scratch เนี่ยเป็นตัวฐานของแพทเทิร์นในการเขียนแบบนี้แต่ว่าที่ต่างก็คือเดี๋ยวเราจะเพิ่ม extension นะแล้วก็ตัว mbox file ตัวนี้ครับนอกจากการเขียนเหมือน Scratch แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเพิ่ม device เข้าไปเพิ่มเติมเช่นนะถ้าผมมีหุ่นยนต์ mbot ผมก็สามารถจะมีคำสั่งหรือฟีเจอร์เกี่ยวกับ mbot เข้าไปเติมได้สามารถจะมี Hello Code Motion Block Bluetooth Controller ต่างๆมันก็คือการรวมการเขียนโปรแกรมใช้งานอุปกรณ์เนี่ยโดยใช้อินเทอร์เฟซคล้ายๆกับ Scratch ที่คุ้นเคยมีเยอะมากตัว device พวกนี้แต่วันนี้เราไม่ได้ใช้ device เลยเราใช้แต่ตัว Sprite ที่เป็นตัวการ์ตูนแล้วก็เป็นตัว extension นะโอเคนะครับงั้นเดี๋ยวเราเริ่มส่วนที่เป็น AI กันเลยแล้วกันนะถ้าดูตามสไลด์เนี่ยเราจะแบบมีเขียน move นิดหน่อยแต่ว่าไม่เอาละไม่เขียนละเราไปทำ AI เลยดีกว่านะโอเคก็ถ้าเราเลื่อนลงมาดูเดี๋ยวผมขออนุญาตทำให้เหมือนกับเริ่มต้นก่อนนะโอเครีมูฟหมดเข้าใจว่าของคุณครูแต่ละท่านเนี่ยน่าจะหน้าจอประมาณนี้แหละโล่งๆประมาณนี้เนาะแล้วก็ชุดคำสั่งนะครับมันก็จะมีตามตั้งต้นเนี่ยก็จะมีเรื่องของการเคลื่อนที่เรื่องของลุกเรื่องของเสียงเรื่องเปลี่ยนชุดต่างๆนะมีเรื่องเสียงได้มีอีเวนต์นะมีระบบคอนโทรลก็คือพวก if else for loop ต่างๆนะมีเซนเซอร์นะครับมีการคำนวณทางคณิตศาสตร์มีการตั้งตัวแปรแล้วก็สร้างแบบฟังก์ชันเองนะซึ่งวันนี้เราไม่ได้ใช้หมดเนาะเราใช้บางตัวถ้าถามว่าแล้ว AI จะเริ่มยังไงมันไม่มีคำสั่งให้ใช้ใช่มันไม่มีเราก็เลยต้องเพิ่มฮะนี่อยู่ด้านล่างที่เขียนว่า add extension เนาะในเวอร์ชันที่เป็นมือถือถ้าเราสไลด์ชุดคำสั่งมาล่างสุดครับก็จะขึ้น add extension เหมือนกันกดเลยนะกดมาเนี่ยมันก็จะมีคล้ายๆกับ library เพิ่มเติมให้ใช้เยอะมากเนาะ library ที่เป็น AI สมมุตินะผมกด AI ก่อนก็จะมีเรื่องของ AI ในภาพรวมรู้จำเสียงคำพูดข้อความนะ Teachable Machine เนี่ยก็คือเรื่องของการรู้จำภาพต่างๆแล้วก็สอนเขาได้ว่าอันนี้คือข้าวมันไก่อันนี้คือคนอันนี้คือสิ่งของต่างๆก็สอนได้ซึ่งวันนี้ถ้าไปถึงนี่เราจะลองอันนี้ด้วยนะมี Text to Speech ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ลองนะพิมพ์ข้อความมาแล้วเขาก็พูดออกมาเนาะส่วนอันนี้ก็เป็นเรื่องของจีนและของ Translate Data Science ก็จะมีเรื่องของชาร์ตการทำกราฟต่างๆการดึงข้อมูลอุณหภูมิจากทั่วโลกเลยนะเขามีให้เลือกว่าเอาเมืองไหนบ้างนะทำ Google Sheet ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะ cover 3 เรื่องนี้นะฮะถัดมาครับ IoT ก็คือการส่งข้อมูลจากอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งไปสู่อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งก็จะมี User Cloud Message ที่ใช้ในพวกHello Code ต่างๆ Upload Mode Broadcast พวกเนี้ยแต่วันนี้เราไม่ได้ใช้เราเน้นที่ AI ก่อนเนาะ3ตัวนี้ก็
ถ้า default เลยไปที่อ๋อก่อนเนาะแล้วเราก็เลือกตัวแรกครับ cognitive service นะ cognitive ก็คือรู้จำเรื่องของระบบสมองต่างๆก็กด add ถ้าเครื่องไหนยังไม่เคย add เลยนี่มันเหมือนจะให้ดาวน์โหลดก่อนก็กดดาวน์โหลดแล้วก็กด add ฮะทันนะครับโอเคทีนี้พอเราได้ add library AI มาแล้วเนี่ยมันจะมีชุดคำสั่งเพิ่มเติมขึ้นมาอีกเยอะอยู่เหมือนกันนะสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยก็คือเราต้องนึกก่อนว่าเราจะทำอะไรดีเนาะเอางี้ผมเอาตัวแรกก่อนเลยก็คือรู้จำเสียงก่อนนะเราก็ลากมาครับลากตัวบนสุดเลยเอามาวางไว้ข้างนอกก่อนโอเคนะแล้วเราก็เอา say hello ถ้าเวลาจะลากทิ้งเนาะก็กดแล้วก็ดึงออกมาแล้วก็สามารถที่จะลากไปแถวชุดคำสั่งก็คือการทิ้งนะคือการลบโอเคในเวอร์ชั่นที่เป็นเดสก์ท็อปเขาจะมีภาษาให้เลือกเยอะเลยว่าเขาจะรู้จำเสียงเนี่ยภาษาไหนนะครับมีภาษาไทยด้วยแต่ถ้าบนมือถือเนี่ยจะไม่มีภาษาไทยนะผมขออนุญาตใช้ฟีเจอร์ที่มีบนเดสก์ท็อปเลยแล้วกันเป็นภาษาไทยนะคำสั่งประมาณนี้เนี่ยก็คือเมื่อเราคลิกที่ตัว Panda ตึ๊กเขาก็จะเปิดระบบอัดเสียงนะแล้วเขาก็จะ recognize ในเวลา2วินาทีแต่ทีนี้ recognize เสร็จแล้วผลจะไปแสดงที่ไหนล่ะก็ต้องให้แสดงที่ Panda นี้แล้วกันนะเราพูดอะไรไปก็ให้ Panda เนี่ยแสดงสิ่งนั้นก็ไปที่ตัว Looks ครับคำสั่งหมวดที่2ที่เป็นสีฟ้าม่วงแล้วก็ say hello เมื่อกี้แหละอันที่2เนอะลากมาต่อท้ายโอเคไหมฮะคำว่า say hello เนี่ยก็คือ say คำพูดที่ fix เอาไว้อยู่แล้วแต่ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เราพูดมันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะดังนั้นสิ่งที่ต้องทำก็คือกลับไปที่ cognitive service อีกทีนึงแล้วก็ไปเอาอันนี้ครับผลลัพธ์จากการ recognize ลากมาเนาะถ้าสังเกตดูเรื่องของรูปทรงครับใน Hello เนี่ยมันจะล้อมรูปด้วยคล้ายๆกับรูปวงรีรูปไข่เนาะคือมันหมายถึงว่าเป็นตัวแปรหรือว่าเป็นข้อมูลเราก็สามารถจะเอาสัญลักษณ์ตัวนี้ตัวผลลัพธ์ของ Customer Recognition ใส่เข้าไปแทนปึ๊บโอเคไหมก็มี3บรรทัดเมื่อสไปค์คลิกเราจะรู้จำเสียงภาษาไทยเป็นเวลา2วินาทีจากนั้นก็แสดงผลออกมาลองเลยสมมุตินะผมก็กดตัวสไปค์ปึ้งโอเคแล้วก็เอาใหม่เนาะทดสอบนะตัวสไปค์ก็จะขึ้นว่าทดสอบนะครับเดี๋ยวเราลองใหม่ก็กดสวัสดีครับโอเคไหมอันนี้ถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยมันก็จะขึ้นแบบนี้แต่ว่าถ้าเป็นโมบายเวอร์ชันมันไม่มีภาษาไทยก็เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษแทนนะฮะอันนี้ in Thai ก็เปลี่ยนเป็น in English โอเคนะก็คอนเซ็ปต์เหมือนกัน Good morning ก็จะขึ้น Good morning เนาะประมาณนี้เนาะหรือถ้าใครพูดภาษาจีนภาษาอื่นได้เนี่ยก็จัดได้เลยครับมันก็จะเล็กของไหนเหมือนกันสิ่งที่ Mbox 5 ทำเนี่ยคือการอัดเสียงของเราแล้วก็ส่งแพทเทิร์นของเสียงเนี่ยไปที่ AI Service ซึ่งถ้าเป็น Desktop Version เนี่ยเขาส่งไปใช้กับของ Microsoft แปลว่า Microsoft recognize เสียงแบบไหนแม่นยำแค่ไหนเนี่ยก็คือตามนั้นเลยนะแต่ถ้าเป็น Mobile Version เนี่ยเหมือนตอนนี้เขาส่งไปที่เซิร์ฟเวอร์จีนน่าจะเป็นไบตู้นะก็จะเลยมีข้อจำกัดเรื่องของภาษาไทยอยู่อันนี้ก็แล้วแต่เลือกใช้แพลตฟอร์มนะพอได้นะทันใช่ไหมครับได้เนาะโอเคทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเอาเป็นว่าrecognize 2 ครั้งแล้วกันนะเอางี้อันนี้คือครั้งแรกกดปุ๊บ2 วิจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะรอ2 วิแล้วเราก็พูดประโยคใหม่นะก็ไปที่
control นะครับ control นะเรื่องของการควบคุมแพทเทิร์นการเขียนโปรแกรมเนี่ยจะใช้จาก control โอ้ยขอโทษผมลืมไปเขาบอกให้ล็อกอินใช่ไหมถ้าเป็นพวก AI ต่างๆเนี่ยต้องล็อกอินก่อนถ้าเป็น desktop version ก็ไปคลิกที่รูปเนี่ยครับรูปตัวนี้เนาะมันก็จะขึ้นให้ล็อกอินนะต้องล็อกอินด้วยนะครับถ้าเป็นมือถือเนี่ยก็กลับไปที่หน้าแรกแล้วก็ตัวซ้ายบนก็จะมีให้ล็อกอินเนาะถ้าเป็นมือถือตัวนี้ขอโทษโอเคถ้าเป็นมือถือตัวนี้ครับโอเคถ้าเป็นมือถือนะก็ตัวซ้ายบนแล้วเขาก็จะถามให้ใส่อีเมลนะถ้าเคยสมัครแล้วก็เปลี่ยนออกมาเป็น Python ได้ครับได้นะมันก็จะมีปุ่มด้านขวาเนี่ยสลับเป็น Python นะโอเคก็ถามอายุใส่พาสเวิร์ดต่างๆก็จะใช้ Service ได้เหมือนกันนะ add attention cognitive science นะถ้าเป็น Python ก็กด Python โอเคนะ Python ก็ตรงเมื่อกี้เนาะผมไปกดตรงอันนี้ครับแถวนี้ได้แล้วนะครับต้องล็อกอินนิดนึงแล้วก็พอล็อกอินเสร็จมันดีอย่างหนึ่งตรงที่ล็อกอินปุ๊บก็ใช้เซอร์วิสได้ฟรีทั้งหมดเลยเมื่อสักครู่นี้นะตัวนักเรียนต่างๆก็ใช้ฟรีได้หมดแต่ว่าเหมือนว่าวันหนึ่งมันจะจำกัดข้อมูลได้ไม่เกินเลขหนึ่งนะฮะแต่ก่อนนี่มัน200แต่ตอนนี้เหมือนจะขึ้นแล้วนะก็ใช้ได้ครับใช้ในการเรียนการสอนนี่ไม่มีปัญหาเลยใช้ได้โอเคเมื่อกี้เราค้างกันอยู่ที่เรื่องเดี๋ยวให้เลขของไนท์2จังหวะเนาะโอเคก็หลังจากที่เราเสร็จครั้งแรกไปแล้วเซไปแล้วก็รออีกสัก2วิแล้วกัน2วิแล้วก็เลขของไนท์ใหม่ทีนี้ถ้าเราจะทำใหม่ครับเราจะลากทีละบล็อกเหมือนเดิมก็ได้นะหรือเราจะ Copy ก็ได้ถ้า Copy เนี่ยก็คือไปคลิกขวาที่บล็อกเริ่มต้นนี่แล้วก็ Duplicateถ้าเป็นโมบายเวอร์ชันก็คือกดค้างไว้นานๆก็จะได้เหมือนกันDuplicate เนาะแล้วก็มาแปะก็จะทำ2รอบนะวันนี้เราเน้น AI เนาะอาจจะไม่ได้เน้นเรื่องโปรแกรมมิ่งสักเท่าไหร่นะฮะถ้าตามแพทเทิร์นก็คือรู้จำ2วิแสดงผลแล้วก็รอพักหนึ่งแล้วก็พูดใหม่เดี๋ยวลองดู Good morning นี่ก็จะขึ้นทีหนึ่ง How are you ก็จะอีกทีหนึ่งอะไรประมาณนี้เนาะก็คือบางทีตัวหน้าจอแต่ละเครื่องก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับถ้าเป็น desktop version เนี่ยอินเทอร์เฟซจะประมาณนี้ถ้าเป็นมือถือมันก็ใกล้เคียงนะโอเคทันอยู่นะครับกำลังไซน์อัพโอเคครับซึ่งจากหลักการตรงนี้เราก็สามารถจะเติมแฟนซีเข้าไปได้มากแล้วเดี๋ยวผมจะสร้างอีกตัวละครหนึ่งให้เขาคุยกันเหมือนเราเป็นแพนด้าแล้วก็คุยกับเพื่อนอีกคนหนึ่งนะเดี๋ยวเราลองมาซ้อมกันดูซึ่งถ้าไม่มีเครื่องมือตัวนี้เขียนเองเนี่ยเดือดร้อนมากเลยเราจะไปเรียก API เพื่อจะส่งข้อมูลหรือว่าถ้าเราจะrecognizeเสียงเองเนี่ยโหยากมากนะครับก็ยุคนี้ก็โชคดีครับมันมีเซอร์วิสที่เป็นตัวออนไลน์ก็จะง่ายขึ้นนิดนึงต้อง sign in ก่อนเนาะถ้าใครทำตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยแล้วก็คุ้นเคยกับเรื่องสไปซ์ครับอาจจะให้สร้างอีกตัวละครหนึ่งขึ้นมาเลยเนาะแล้วก็เวลาเราพูดแทนแพนด้าว่า hello เนี่ยอยากจะให้อีกตัวหนึ่งตอบกลับมาว่า how are you ถามกลับมาลองทำได้เลยครับถ้าใครเสร็จตรงนี้แล้วก็นำไปก่อนเดี๋ยวผมรอคนที่ไซน์อินแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราไปพร้อมกัน
แต่ถ้ามี 2 ตัวเนี่ยมันก็จะเริ่มแบบซับซ้อนในเชิงโปรแกรมมิ่งมากขึ้นนิดนึงแล้วนะแต่นี่แหละสิ่งที่เราเรียนก็คือเรียนคอนเซปต์การสร้าง AI การใช้งานส่วนเรื่องไปประยุกต์ยังไงเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับทางคุณครูให้โจทย์และจำลองสถานการณ์เป็นทัวร์ไกด์ก็ได้หรือเป็นเพื่อน2 คนคุยกันในเชิงนี้หรือถามเรื่องสุขภาพก็ได้นะก็อันนี้ก็แล้วแต่การประยุกต์ใช้ทันนะครับเรียบร้อยเนาะทีนี้เดี๋ยวเราจะสร้างอีก1ตัวให้จำลองเป็นแพนด้าคุยกับเพื่อนนะเวลาเราจะสร้างสไปรท์ถ้าเป็นตัวเดสก์ท็อปอะครับก็ด้านซ้ายได้เลยด้านล่างแอดได้เลยถ้าเป็นมือถือมันก็จะมีให้กดบวกขวาบนนะเครื่องหมายบวกเนี่ยเพื่อสร้างอีกตัวละครหนึ่งตอนนี้ก็กดแอดก่อนนะฮะแอดปุ๊บก็เอาตัวละครเอาเป็น people แล้วกันก็คุยกับใครชอบตัวละครไหนก็ได้นะครับไม่มีผลนะผมเอานี่แล้วกันโอเคนะแอดได้แล้วนะครับผมแอดมาอีก1 คนทีนี้ตัวโค้ดเนี่ยแต่ละโหนดแต่ละสไปร์ที่เรียกว่าสไปร์เนี่ยเขาก็จะมีโค้ดโปรแกรมมิ่งของตัวเองนะเช่นถ้าผมเลือกแพนด้ามันก็จะโชว์โค้ดของแพนด้าถ้าไปเลือกโค้ดของตัวละครใหม่ก็คือนักกีฬาเขาก็จะโชว์โค้ดของนักกีฬาซึ่งยังไม่มีโอเคนะครับสลับกันก็ประมาณนี้เนาะแพนด้านักกีฬานะของแพนด้าก่อนของแพนด้าเนี่ยเมื่อกี้เรา recognize ตัวภาษาไปแล้วเนาะแล้วก็พูดออกมาแล้วทีนี้ถ้าเราจะส่งข้อมูลข้ามไปหาเพื่อนเนี่ยมันต้องไปที่ตัวนี้ฮะตัวevent นะโอเคสิ่งที่เราทำก็คือ broadcast นะเพราะว่าแต่ละตัวมันเหมือนกับอิสระกันในเชิงโปรแกรมไม่ได้เชื่อมถึงกันถ้าจะส่งข้ามกันเนี่ยเราต้องบอกว่าเฮ้ยฉันจะส่งข้อมูลไปหาเธอแล้วอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะรอรับนะนี้ก่อนทีนี้เราจะพูด conversation แบบทักทายแล้วกันนะเอาเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ครับหรือภาษาไทยก็ได้แล้วแต่เครื่องเนาะเอาเป็นว่าถ้าเขาพูดว่า hello เราก็จะส่งว่า Panda พูดว่า hello แล้วนะฝั่งที่เป็นนักกีฬาเนี่ยก็จะรอรับแพทเทิร์นนั้นนะโอเคถ้าเราอย่างนี้แปลว่าเราต้องกรองคำพูดว่าเขาพูดว่าอะไรให้ไปที่ control ครับบล็อกคำสั่งที่5ที่5เนาะแล้วก็เมื่อสักครู่นี้เนี่ยเหมือนเราตั้งโจทย์ว่าถ้าเขาพูดเกี่ยวกับ hello ให้ทำอะไรบางอย่างซึ่งไอ้คำว่าถ้าเนี่ยถ้าเขาพูดในภาษาโปรแกรมมิ่งเนี่ยมันคือ if นะเราก็เอาถ้ามาแปะไว้นะฮะถ้าเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะถ้ามีการพูดว่า hello นะเราก็ต้องมีเงื่อนไขแล้วถ้ามีการพูดว่า hello เราก็ต้องไปนึกต่อแล้วมีการพูดนี่มันต้องยังไงนะไปที่ operator ก่อนเนาะ operator เสร็จปุ๊บลากลงมาล่างๆครับลากมาล่างๆมันจะมีคำว่า apple contains a นะก็เอาตัวนี้มาก่อนในมือถือตอนนี้นี่จะใกล้เคียงกันนะโอเคเนาะดูสัญลักษณ์ครับเหมือนเดิมใน if เนี่ยเขาจะมีสัญลักษณ์แบบเป็นคล้ายๆกับรูปเพชรนะก็เป็นสัญลักษณ์ของเงื่อนไขสัญลักษณ์ของตัว Apple เนี่ยก็เหมือนกันนะแปลว่ามันเป็นการเช็คว่าอันนี้ถูกหรือผิดแล้วก็ลากไปใส่นะความหมายตอนนี้ก็คือถ้าคำว่า Apple มีตัว A ก็จะทำอะไรบางอย่างแต่ของเราเนี่ยเราต้องบอกว่าคำพูดที่เขามาเนี่ยมีคำว่า hello ไหมเราก็ก๊อปไอ้เจ้า speech recognition result คลิกขวาครับแล้วก็ duplicate เอามาใส่แทน Apple อย่างนี้เนาะถ้าคำตอบที่ได้มีคำว่า hello แล้วก็เปลี่ยนจาก A เนี่ยเป็น helloโอเคหรือภาษาไทยก็ได้นะคำว่าสวัสดีนี่ได้เลยชัดเจนถ้าเป็น desktop version ถ้าเป็นมือถือก็เป็น hello นะฮะ
ณตอนนี้ก็คือถ้าพูดมีคำว่า hello ให้เราแจ้งเพื่อนๆก็คือบอดแคสต์นะครับออกไปแล้วเพื่อนเรานี่ก็จะรอรับแต่ถ้าบอดแคสต์เมสเซจหนึ่งอะฟังแล้วมันก็จะไม่สื่อเพราะว่าเมสเซจหนึ่งมันคืออะไรก็กดลงมาเนอะแล้วไปเลือก new message โอเคเราเอาเป็น hello แล้วกันครับเมสเซจนี้ชื่อว่า hello โอเคเนาะทันอยู่นะแปลว่าถ้าเจ้าแพนด้าก็คือตัวเรานี่แหละพูดไปว่า hello เขาก็จะบอดแคสต์ข้อความว่า message hello ไปทีนี้ฝั่งตัวรับบ้างนะแล้วก็ไปคลิกอีกคนนึงนะฝั่งตัวรับก็เหมือนกันครับก็ต้องรอรับที่ event เนาะแล้วก็ไปเลือกที่ when I receive นะถ้าเป็น Panda เราจะเลือกที่เมื่อสไปนี่ถูกคลิกนะแต่ของตัวนี้เนี่ยเหมือนกับว่าถ้ามีใครส่ง hello มาแล้วฉันรับได้เนี่ยฉันก็จะเริ่มงานของฉันนะ when I receive message hello แล้วก็ทักทายกลับไปนะก็ไปที่ looks แล้วก็ say เรา say ว่าโอเคเราก็ say ว่า hello how are you นะโอเคไหมจะเซแบบนี้หรือว่าจะเซ how are you เป็นเวลา2วิก็ใช้อีกบล็อกหนึ่งนะถ้าเป็นแบบเดิมครับ hello how are you ก็จะค้างไว้ตลอดแต่ถ้า for 2 second ก็จะ2วิแล้วก็จะหายไปอันนี้ก็แล้วแต่เลือกใช้เนาะอย่างนี้ก่อนแปลว่าตอนนี้ฝั่งที่เป็น Panda รอจะพูดว่า hello ฝั่งที่เป็นนักกีฬาถ้ามีคำว่า hello มาเขาก็จะตอบกลับลองเทสดูครับก็คลิกที่เจ้า Panda เนาะ hello เขาไม่เรียกคนเอาใหม่ hello มีข้อความมันเบียดกันนิดนึงก็ขยับนิดหน่อยนะแปลว่าถ้าเราพูด hello ไปเขาจะตอบว่า hello how are you ที่บ้านลองดูนะครับถ้าเราพูดอย่างอื่นนะมันก็จะงงๆแต่พอดีว่าคำสั่งที่เราใช้เนี่ยเรา say hello แล้วก็ค้างไว้ตลอดมันก็เลยไม่หายไปนะถ้าเราจะแก้นะครับเราก็เปลี่ยนจากโชว์ตลอดไปเนี่ยเป็นโชว์แค่2วิเราโชว์2วิมาแล้วก็พิมพ์ใหม่เสร็จแล้วก็ลองดูเนาะ Helloเพื่อนก็จะตอบ How are you สั้นๆแล้วก็หายไปโอเคนะครับทีนี้ถ้าเพื่อนเราตอบมาว่า How are you เดี๋ยวเราก็ไปทำเจ้า Panda เนอะให้ recognize เพิ่มแล้วเราก็ต้องตอบคำนี้เข้าไปก็ให้คลิกขวาที่ตัว if ตัวนี้ฮะduplicate มาอีกอันนึงโอเคเนาะเมื่อกี้เราทักไป hello นี่ how are you เราก็ตอบประมาณว่าI am fine I am not fine ก็ว่าไปดังนั้นเนี่ยเราจะจับคอนเทนต์ว่าคำว่า fine แล้วกันเนาะประมาณว่าฉันก็สบายดีนะแล้วเราก็บอดแคสต์เมสเซจใหม่กลับออกไปไม่ hello ละแต่เอาเป็นเมสเซจที่ชื่อว่าไฟล์แล้วกันโอเคเนาะ
ถาม hello ไปเขาก็ตอบว่าโอเค hello how are you แล้วก็ตอบว่า I am fine ซึ่งถ้าไม่มีคำว่า fine เนี่ยเขาก็จะบอดแคสต์ไฟล์กลับไปก็ไปแก้ที่นักกีฬาเพิ่มเนาะเมื่อสักครู่นี้ when I receive hello ก็ duplicate อีกชุดหนึ่งเปลี่ยนเป็นreceive file ถ้าเราตอบกลับมาว่าสบายดีนักกีฬาก็จะตอบกลับไปว่าโอเค good good to hear that ก็มี2ส่วนเนาะซึ่งในมือถือก็เหมือนกันนะครับก็มี2 dialog แล้วลองดูนะครับซึ่งเราไม่ต้องตอบ hello ก่อนก็ได้นะเราจะพูดไฟล์เลยก็ได้นะเอาจริงๆ hello โอเคนึกถามมาแล้วก็ตอบใหม่ก็กดอีกทีนึง I am fine ปุ๊บเขาก็ตอบมาว่าโอเค good to hear that แล้วก็หายไปขอบคุณมากๆเลยครับอธิบายเข้าใจดีเลยต่อไปเดี๋ยวเริ่มซับซ้อนขึ้นอาจจะอธิบายเข้าใจไม่ค่อยดีฮะถ้างี้เนี่ยสมมุตินะถ้าเป็นเด็กเล็กโอเคเด็กเล็กปุ๊บผมคิดว่าคำสั่ง2คำสั่งเนี่ยก็พอแต่ถ้าแบบเป็นเด็กโตขึ้นมาอาจจะต้องให้เขาสร้างไดอะล็อกที่ยาวกว่านี้เนาะก็เรียนภาษาอังกฤษโดยใช้ AI พวกนี้เข้าไปเสริมก็ดีเหมือนกันเพราะถ้าพูดไม่ชัดเนี่ยเขาก็ไม่recognize ก็เอาไปใช้ได้เลยนะฮะหรือบางทีเนี่ยผมก็เล่นกับลูกให้เขาพูดเนี่ยฝึกพูดให้จนกว่าโรบอทมันจะเข้าใจโรบอทไม่เข้าใจว่าเธอพูดไม่ชัดก็ได้อยู่เหมือนกันเนาะประมาณนี้ซึ่งถ้าถัดไปเนี่ยเรามีอุปกรณ์จริงๆเราจะสั่งเปิดปิดไฟก็ได้ก็หลักการเดียวกันครับก็พูดว่า turn on ถ้าเขาจับว่า on ได้เนี่ยก็ให้ตัวละครมันเป็นสีหนึ่งอย่างนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะอันนี้คือเรื่องของเสียงนะฮะฐานนะมีตรงไหนติดไหมครับถ้าไม่มีเดี๋ยวเราไป AI เรื่องอื่นนะอันนี้เนี่ยคือเรื่องของเสียงนะถัดไปเดี๋ยวเราเอาเรื่องของตัวข้อความบ้างนะโอเคทีนี้เวลาเราจะเซฟไฟล์ครับทำได้2แบบก็คือเซฟเป็นโปรเจกต์จริงๆหรือเราก็ลากออกไปทางขวาอย่างนี้ก็คือเขาก็ไม่ได้ใช้หรือว่าจะลบไปเลยก็ได้บางคนอาจจะเสียดายไงพอลากไปลบปุ๊บมันหายก็ลากมาเก็บไว้ก่อนก็ได้ไม่เป็นไรนะครับถัดไปนะครับเดี๋ยวเรามาลองเรื่องของรู้จำข้อความกันบ้างนะก็ไปลากคำสั่งเนี่ย recognize printed ก็คือตัวหนังสือที่แบบพิมพ์เอาประมาณอย่างนี้พิมพ์เอานะถ้าเป็นลายมือก็เป็น handwriting ซึ่งผมลองลายมือแล้วว่าเขาอ่านไม่ออกลายมือผมเอาปริ้นแล้วกันหลักการเหมือนเดิมเลยก็คือลากไอ้เจ้าปริ้นมาเนาะแล้วเราก็เลือกภาษาว่าเราจะเอาภาษาไหนซึ่งยังไม่มีภาษาไทยก็เป็นภาษาอังกฤษแล้วกันนะฮะหรือใครถนัดจีนก็จีนได้นะ recognize printed English เป็นเวลา2วินาทีจากนั้นเราก็โชว์เหมือนเดิมโชว์นี่ก็คือ look นะเหมือนเดิมนะฮะ say hello แล้วก็ text นี่เสร็จเลยนะเมื่อสไปค์คลิกเขาก็จะ recognize ตัวหนังสือภาษาอังกฤษนะคือ2 วิแล้วเขาก็จะ capture จึ๊บแล้วเขาก็ส่งไป Microsoft ไปประมวลผลแล้วก็แจ้งกลับมาเสร็จแล้วก็ลองดูผมยกไม่ทันแล้วล่ะดูนะคือถ้าเป็นกล้องที่อยู่บนเดสก์ท็อปมันจะมันถ้าเป็นมือถือนี่จะดีกว่านะฮะนะโอเคอ่านมาได้เยอะเลยทีนี้
แหมผมก็ดูจากจอใหญ่ก็ได้โอเคนะโอเคโอเคเนาะถ้าเป็นของทางบ้านครับก็เอาหนังสืออะไรก็ได้ฮะก็ยิ่งเป็นมือถือนี่ก็ยิ่งดีเลยอะจอคอมจะลำบาก This is a book โอเคเนาะถ้าเป็นมือถือก็จะง่ายมีกล้องหลังปุ๊บก็ยิงได้เลยเนาะโอเคด้วยอันนี้เนี่ยเราก็สามารถทำให้เด็กเขาแบบโชว์เป็นป้ายการ์ดได้แล้วตอนก่อนจะเข้าประตูอย่างเงี้ยเธอก็ต้องโชว์ว่า start stop ต่างๆแล้วก็มีแอคชั่นต่างๆเพิ่มเติมนะก็ไปทำเป็นโปรเจกต์เบสด้วยใช้ AI เนี่ยได้สบายๆเลยนะหรือบางทีเนี่ยต้องบอกรหัสผ่านมาก่อนนะต้องพูดเหมือนกับเป็นสายลับต้องพูดประโยคนี้ก่อนแล้วก็โชว์ข้อความบางอย่างแล้วก็เปิดรหัสก็ทำเป็นโปรเจกต์เบสอันนี้ก็สนุกนะ handwriting ก็บางคนเขาก็ว่าได้นะแต่ผมลายมือมันไม่ได้เราก็เลยไม่รู้ทางบ้านก็ลองดูได้ครับไม่เป็นไรนะขอไปตัวถัดไปเลยแล้วกันเนาะตัวนี้ก็ชอบเหมือนกันนะเป็นตัวimage recognition ลองลากมาดูครับนะถ้าไม่ทันบอกนะครับคอนเซปต์ต่อจากนี้เนี่ยมันก็คือการใช้คำสั่งแล้วก็ประยุกต์ใช้เหมือนเดิมแล้วล่ะเนาะลองดูก็คือให้ recognize อะไรแล้วก็โชว์มาซึ่ง recognize อะไรเนี่ยมันมีหลายตัวให้เลือกเลยนะมีทั้งแบบยี่ห้อมีทั้งแบบคนดัง landmark แล้วก็ดูว่าใน image มีอะไรบ้างเนาะดีมากเลยครับก็ลองดูเดี๋ยวผมลองเป็น image recognition ก่อนก็ได้เนาะให้เขา recognize ว่าเห็นอะไรจากกล้องแล้วก็ say สิ่งนั้นออกมานี่เขาก็ say people คือเห็นคนยังดีนะโอเคเดี๋ยวลองก็ยังเห็นคนอยู่โอเค authors ก็คืออื่นๆอันนี้เขาอาจจะไม่รู้จักนะก็ลองได้ลองเป็นตัวอื่นก็ได้นะครับลองเป็นแบรนด์ดูเขาจะรู้จักไหมเนี่ย Nestle Pure Life เฮ้ยรู้จัก Nestle ด้วยอ่ะโอเคนะอันนี้ก็หยิบของใกล้ตัวเลยครับอันนี้ก็ Nestle ก็หยิบถึงอันนี้ก็เป็นแบรนด์ซึ่งน้องๆก็อาจจะไปทำเป็นโปรเจกต์รู้จักแบรนด์ตาสินค้าชอบยี่ห้อไหนยังไงก็โชว์พอระบบเจอว่าเขาอยากจะซื้ออะไรเนี่ยก็ให้ข้างหลังเขานับหรือว่าจ่ายของออกมาก็ได้อันนี้เดี๋ยวลองดูนี่ในมือถือหัวเว่ยมีคำว่าหัวเว่ยอยู่นิดนึงไม่รู้เขาจะมองไม่เห็นเมื่อเช้าเหมือนมีสตาร์บัคอยู่ใช่ไหมฮะนั่นนะขนมเบรกไหนลองดูสิก็หยิบของใกล้ตัวมาลองอะไรได้เลยเนาะครับเขาน่าจะต้องรู้นะเนี่ยรู้จักกันไหมเนี่ยสตาร์บัคแน่รู้จักกันนะเนี่ยถ้าเห็นป้ายวัวไดแดกเขาจะรู้จักไหมฮะ เดี๋ยวลองดูสิวัวไดแดกมีไหมแหมวัวไดแดกโอเคไม่เห็นนะไม่เห็นลองซิรู้จักกันไหมเนี่ย
ไม่รู้จักยังไม่รู้จักฮะ ภาพไม่ชัด อ๋อ ลองดูได้ iPhone น่าจะได้เนาะขอบคุณครับขอบคุณสำหรับมือถือนะฮะเนี่ยไม่ใช่ให้ใช่ไหมให้ลอง ไม่รู้จักครับเดี๋ยวนะบางทีแสงเงามันไม่ได้อ๋อขึ้นแล้วเนี่ย Apple เนาะโอเค ประมาณนี้ครับซึ่งฟีเจอร์จริงๆเราเล่ากันไม่หมดหรอกว่ามันทำอะไรได้บ้างมันเก่งแค่ไหนเนี่ยลองได้เลยครับนะแบบบางทีเนี่ยเซเลบริตี้ออกมาเขาอาจจะบอกให้เหมือนใครก็ได้เนอะไหนลองดูซิเหมือนใครไหมไม่รู้จัก ผลลัพธ์ดูตรงไหนใช่ไหมฮะถ้าเป็นเดสก์ท็อปเวอร์ชันนะครับก็จะเห็นอยู่บนด้านซ้ายเนอะถ้าเป็นมือถือต้องกดที่เป็นสี่เหลี่ยมเพื่อจะไปดูตัวสไปซ์ครับเดี๋ยวผมแชร์นิดนึงถ้าเป็นมือถือเนาะถ้าเป็นมือถือต้องไปกดสกรีนที่เป็นแชร์เป็นสไปซ์โอเคเดี๋ยวลองดูกันเนาะถ้าเป็นมือถือนะครับเดี๋ยวผม add extension ก่อนเลยปึ๊บโอเคก็เมื่อกี้ recognize ตัว image เนาะ image โอเคแล้วก็ result มารอไว้ก่อนแล้วก็ say โอเคเมื่อกี้เอาเป็นแบรนด์แล้วกันแบรนด์นี่คืออย่างเงี้ยมันก็รันแล้วก็จะไม่เห็นอะไรถูกไหมฮะเราก็ต้องกดตัวนี้ครับกดตัวสี่เหลี่ยมโอเคเสร็จปุ๊บมันก็จะขึ้นตัวสไปซ์แล้วเมื่อกี้เราเขียนโค้ดว่าถ้ากดตัวสไปซ์คือแพนด้าเนี่ยเขาค่อย recognize มันก็กดตอนนี้สลับกล้องกันโอเคก็สตาร์บัคอันนี้เนสเล่เพียวไลฟ์ดูฮะเนสเล่คือมือถือมันจะจิ้มง่ายถ้านะเดสก์ท็อปมันจะยากนิดนึงก็แล้วแต่ถนัดใช้ครับแต่ว่ามือถือก็จะไม่ค่อยรู้ภาษาไทยเท่าไหร่แล้วแต่ชอบตอนกลับมาก็คือกดตัวปุ่มนี้เนาะตัวเก็บเข้าที่โอเคได้นี่มีตัวหนึ่งที่ชอบครับลองไปใช้ตัว image description เขาจะบอกเลยว่าเห็นอะไรบ้างในภาพโอเคก็เหมือนเดิมเนาะก็ลองดูเดี๋ยวผมเอาอันนี้ก็ปากกาโอเคก็ไปที่ดูตัวสไปซ์เนื้อเต็มจอโอเคแล้วเราก็โอเคออนคลิกเนี่ยเห็นเยอะเลยไหนดูซิเห็นอะไรบ้างเก่งขนาดนี้เลยA bottle of water on a wooden table ขวดน้ำ1 ขวดอยู่บนโต๊ะไม้ด้วยรู้อีกงั้นเดี๋ยวเราจะต้องเอาวางอยู่บนกระดาษนี่เอาสิมันจะรู้ไหมเนี่ยผมว่าน่าจะออกมาเหมือนเดิมลองดูก่อน
เบียร์แล้วว่าเป็นเบียร์แล้วว่า จริงๆไม่เบียร์นะฮะนี้แล้วเบียร์ on the table โอเคหรือว่าถ้าเป็นเห็นคนอะไรไหมนี่ a smiling man in a green shirt นี่ก็ยังงงอยู่ จริงๆคือข้างหลังเป็นแบ็คกราวด์กรีนสกรีนฮะไม่ได้กรีนเชิ้ตโอเคงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตสลับไปที่เดสก์ท็อปเวอร์ชันนิดนึงเนาะโอ้มีของมาเพิ่ม เดี๋ยวจัดก่อนงั้นต้องจัดก่อนเดี๋ยวเพิ่งเปลี่ยนมาอะไรมันจะเก่งอย่างนี้เนี่ยดูสิรูปเมื่อกี้เขาคับเจอทันนะ A man wearing glass and smiling at the camera เก่งจริงa black sitting on the top เขาอาจจะไม่รู้ว่านี่คือกาแฟถ้าเขารู้ก็เก่งกันไปเลยเนาะกาแฟยี่ห้อ กาแฟสตรองอะไรประมาณนี้ก็เอาไปเล่นได้แล้วก็ให้เขารู้สึกว่ามันใกล้ตัวแล้วมันก็ไม่ได้ยากมากนะโค้ดเมื่อกี้3 บรรทัดไม่ต้องเสียเงินสักบาทเลยฮะก็โหลดมาใช้ได้เลยดีผมกลับไปที่เดสก์ท็อปนะครับจริงๆมันมีอยู่หลายตัวมากเลย people age ก็คืออายุซึ่งหลักการเนี่ยมันก็เหมือนกันนะฮะมี2 อันเนาะและข้างในตัวอายุเรื่องของ emotion ว่าหน้าแบบนี้แฮปปี้แซดเซอร์ไพรส์แบบไหนบ้างก็เอาไปลองได้เนาะและข้างในตัวเพศเป็นชายหรือหญิงใส่แว่นหรือเปล่าคะแนนการยิ้มเป็นเท่าไหร่เอาเป็นเอาคะแนนการยิ้มดีกว่าเนาะเดี๋ยวผมขอลองเรื่องคะแนนการยิ้มก็ทางบ้านก็ประกอบร่างเลยนะครับแพทเทิร์นถ้าเอาไว้เทสฟังก์ชันเนี่ยมันก็เหมือนกันอะนะโอเคก็คือเรียกใช้งานแล้วก็ให้แพนด้าช่วยบอกผลลัพธ์มาหน่อยท่านเฉยๆก็ได้13ถ้ายิ้มนี่ได้100เลยยิ้มนิดๆ80ยิ้มไม่ได้จาก50เนี่ยยิ้มกลางๆยิ้มยังไงเนาะโอเคใช้ได้อะไรประมาณนี้ครับก็ฟังก์ชันมันก็เยอะแล้วมันก็มีเพิ่มอยู่เรื่อยๆมากๆเลยนะหรือบางทีเนี่ยตัวนี้ก็ตัวใหม่ครับตัว sentiment analysis คือมองว่าประโยคนี้เป็นบวกหรือเป็นลบเนาะเช่นเขาพูดถึงโรงเรียนเราเป็นยังไงบ้างเขาพูดถึงจังหวัดพูดถึงแบรนด์สินค้าเป็นยังไงบ้างก็ใช้พวก sentiment analysis นี่ก็ใช้พวกนี้ได้เนาะโอเคนะผมคิดว่าส่วนประมาณเนี้ยคุณครูหรือผู้ปกครองเนี่ยน่าจะพอได้แล้วในเรื่องของ AI ทีนี้เดี๋ยวเราเพิ่มตัวอื่นนะก็ลบเลยหรือเก็บไว้ก่อนก็ได้ครับไม่เป็นไรผมปิดนี้แล้วเนาะทีนี้อยากจะทำเรื่อง Data Chart บ้างนะตอนนี้เหมือนกับว่ามันเก็บมัน recognize เสร็จก็โชว์ผลมันไม่มีอะไรเป็นสถิติดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะแนะนำอีกตัวหนึ่งที่เอาไว้ขอโทษไม่เอาดีกว่าเอานี่ดีกว่านี่เนี่ยตัวนี้สนุกตัว Teachable Machine ครับนี่ก็เมื่อกี้นะกดที่ extension ครับ extension แล้วก็ไปเพิ่ม Teachable Machine ก็คือเราจะสอนให้เขารู้จำแล้วว่าอันนี้คืออะไรอันนี้เนี่ยน่าจะได้ประโยชน์มากเลยถ้าเด็กๆทำโปรเจกต์ว่าพืชอันนี้ตอนโตอันนี้ตอนเล็กอันนี้หมาแมวอันนี้สิ่งของต่างๆก็ให้เขามาเทรนแล้วมันจบแล้วมันใช้ได้กดตัวนี้ครับTeachable Machine นะแต่มันจะใช้ยากกว่าเดิมอยู่นิดนึงนะนิดเดียวไม่เยอะ
ทุกทีเนี่ยถ้าเราเป็นฟังก์ชันแบบ AI มันก็จะมีคำสั่งแล้วก็ลากจบแต่ถ้าเป็น Teachable Machine เนี่ยตั้งต้นมามันยังไม่มีคำสั่งอะไรมีแค่ Training Model ก็ไม่เป็นไรครับเราก็กดทันนะโอเคกดมาเนี่ยมันจะมีอินเทอร์เฟซซึ่งดูแล้วเหมือนจะซับซ้อนนิดนึงนะแล้วเราก็ต้องเตรียมของ3อย่างฮะ1คือคนก่อนก็ได้คือตัวเรา2คือของสักชิ้นหนึ่งนะแล้วก็3ก็อีกชิ้นหนึ่งก็ได้นะได้เลยเราจะมารู้จำกันว่าเขารู้จักหรือเปล่ารู้จักตัวเรารู้จักของแล้วก็รู้จักของอันนี้หรือเปล่าเนาะ3ชิ้นซึ่งจริงๆมันบิวได้สูงสุดเนี่ย30 ชิ้นแต่เอาตัวนี้ก่อนเนาะด้านซ้ายเนี่ยเป็นสกรีนที่เขาเห็นแต่รู้สึกว่ามือถือมันจะไม่มีเนาะ มือถือมันจะไม่มีใช้เว็บเวอร์ชันได้ครับไม่เป็นไรเนาะก็อันดับแรกเนี่ยเราพิมพ์ไปก่อนว่าวัตถุแรกคืออะไรสมมุตินะวัตถุแรกก็คือ people ใส่ชื่อเลยดีกว่านี่โอเคนี่คือสันโต้งเนาะเราก็พิมพ์ชื่อไปซึ่งชื่อเนี่ยตอนหลังก็เปลี่ยนได้ไม่เป็นไรนะครับเนาะแล้วก็เวลาที่เราจะเรียนเนี่ยระบบเขาไม่ได้เรียนรู้แค่ภาพเดียวเพราะว่าคนเราเวลาโพสต์มันก็จะมีหลายท่าใช่ไหมดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำอ่ะก็คือการโพสต์หลายๆท่าหมุนซ้ายหมุนขวาขึ้นลงให้เขารู้สึกว่าตัวเนี้ยรวมๆกันเนี่ยก็คืออ็อบเจกต์ที่ชื่อว่าอาซันโต้งเนาะเวลาเราจะเรียนก็ให้กดปุ่มเรียนค้างไว้แล้วก็แอคได้เลยมันก็ได้จับภาพต่อเนื่องถ้าให้ดีเนี่ยอย่างน้อยสัก9 ภาพก็กดเลยครับกดเลยแล้วค้างไว้นะอย่าปล่อยนะกดเลินแล้วก็ถ่ายหมุนมาอย่างเงี้ยโอเคพอแล้วก็ปล่อยนะโอเคสมมติถ้าหลบนะตอนนี้เรามีอ็อบเจกต์เดียวนะโอเคไหมอ็อบเจกต์ที่2อันนี้เป็นถุงผมเรียกว่าสตาร์บัคแล้วกันนะโอเคก็ทำเหมือนเดิมครับสตาร์บัคมาแล้วก็พยายามให้มีแต่สตาร์บัคมันก็จะดีอ่ะแต่ถ้ามันติดตัวอื่นไปเขาก็เลยคงในได้นะแต่มันก็อาจจะไม่ย้ำน้อยลงก็เลยโอเคพอมี2ชิ้นปุ๊บเขาก็จะรู้แล้วว่าโอเคนี่ซันโต้งนะอย่างนี้คือสตาร์บัคนะถ้าไม่มีเลยปัญหาคือไม่มีเลยตอนเนี้ยมันยังไม่รู้ว่าคืออะไรนะเพราะในนี้ฟีเจอร์เนี่ยณตอนนี้ที่เราทำมันยังไม่มีความเชื่อมั่นนิดนึงแต่ว่าในโค้ดเดี๋ยวจะมีโอเคนะก็มีอาซันโต้งถ้าคู่กันก็ยังเชื่ออันนี้อยู่ก็โอเคปุ๊บคือโปรแกรมเนี่ยเขียนบนบล็อกได้ครับถ้าสมมุตินะฝังอยู่ในตัวคอมพิวเตอร์เนาะเราสามารถจะต่อเชื่อมกับพวก IoT ได้เช่น Halo Code ก็ออกไปเปิดปิดได้เลยนะเดี๋ยวโชว์ให้แป๊บหนึ่งนะฮะทำได้ครับอีกสักวัตถุหนึ่งแล้วกันเนาะพอดีผมได้ตัวนี้มาก็ทำแบบที่3อันนี้เรียกว่า Nescafe โอเคก็พยายามหลบนิดนึงลืมต้องกดค้างโอเคก็จะรู้ว่าคือ Nescafe โอเคนะก็สมมุติว่ามี3ชิ้นแต่ว่าข้อเสียก็คือถ้าเราจะเพิ่มอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยมันต้องบิวใหม่ก็คือต้องเทรนใหม่หมดเลยก็จะเดือดร้อนนิดหน่อยนะฮะสมมติว่าเราเรียบร้อยแล้วเราพอใจกับ3สิ่งเราก็ use this model เลยเมื่อ use this model เนี่ยกลับมาปุ๊บมันจะมี3คำสั่งงอกขึ้นมาแล้วนะงอกขึ้นมาก็โอเคเมื่อกี้ training model เนาะเดี๋ยวขออนุญาตเปิด open recognition window ก่อนโอเคในนี้ก็เหมือนกับเอาไว้เทสครับว่าเขาคิดว่าตรงนี้เจอเป็นอ็อบเจกต์ไหนด้วยความเชื่อมั่นกี่เปอร์เซ็นต์
เงี้ยสตาร์บัค 99%อึ๊บอึ๊บโอเคหลายอันมันก็จะเถียงกันแล้วงงแล้วไม่รู้จะเอาไหนอะไรเงี้ยนะโอเคอ่ะทีนี้ถ้าเราจะเขียนให้สไปซ์เป็นคนบอกบ้างว่าที่เขาเจอเนี่ยคือใครนะโอเคเราก็ hello เหมือนเดิมครับไปที่ look เนาะแล้วก็ทุกทีก็ say hello นี่ก็ say hello ไปแล้วก็ลากไปว่าเจออะไรเนาะอย่างนี้กดปุ๊บก็บอกว่าเจอซันโต้งอันนี้บ้างเจอสตาร์บัคเจอเนสกาแฟถ้าเจอเยอะๆหลายๆคนเขาก็อาจจะงงโอเคเนาะอันนี้คือให้เลือกตอบอย่างเดียวว่าเขาเจออะไรที่คิดว่าใช่ที่สุดซึ่งในคอนเซปต์อะครับรูปที่เราเทรนนิ่งเมื่อสักครู่นี้หลายๆรูปเนี่ยเขาก็ส่งไปใส่ Deep Learning เพื่อสร้างโมเดลนะ3 ตัวณตอนทำงานก็เหมือนกันเขาก็จะรูปที่เราแคปเจอร์จากกล้องนี่แหละส่งไปดูซิว่ามันคืออะไรแล้วเขาก็ตอบกลับมาซึ่งสิ่งที่มาคู่กับ AI คือเรื่องของความเชื่อมั่นเรื่องของเปอร์เซ็นต์ดังนั้นเนี่ยไอ้ที่วงเล็บเนี่ยก็เลยสำคัญบางครั้งถ้าความเชื่อมั่นมันน้อยเนี่ยเราอาจจะปฏิเสธคือบอกว่าไม่แน่ใจว่าคือ object อะไรก็ได้นะดังนั้นที่จะทำถัดไปก็คือเราจะต้องให้เขาพูดว่าคิดว่ารูปนี้คืออะไรด้วยความเชื่อมั่นกี่เปอร์เซ็นต์โอเคนะเราใช้จอยเอาแล้วกันเนาะเราจอยเอาโอเคเอานี่โอเคงั้นเราไปที่คอนโทรลก่อนเนาะมา if มาครับอันนี้มันจะเริ่มท่ายากขึ้นมานิดนึง if โอเค if สิ่งที่recognizeได้คืออาจารย์โต้งเขาก็จะพูดว่านะพูดความเชื่อมั่นออกมาดีกว่าโอเคเดี๋ยวผมจะขออนุญาตใช้ตัวจอยมันจะได้เป็นคำพูดออกมาได้อะถ้าrecognizeเป็นอาจารย์โต้งเขาก็จะจอยคำว่าโอเคจอยว่าจอยว่าอาจารย์โต้งแล้วก็จะเติมด้วยเปอร์เซ็นต์นี้โอเคไหมถ้าคำตอบมาว่าเป็นอาจารย์โต้งเขาก็จะพูดคำว่าจอยก็เหมือนกับเอาสตริงมาต่อกัน2 ตัวครับก็จะมาเติมว่าอาจารย์โต้งแล้วก็จะบอกความเชื่อมั่นลองดูนี่คืออาจารย์โต้ง 0.99 แปลว่าเขาเชื่อว่าน่าจะใช่อาจารย์โต้งเนี่ย 99% นี่ก็อาจจะต้อง 50% นะประมาณนี้ทีนี้ถ้าเรามีหลายๆ Object เราก็คลิกขวาแล้วก็ Duplicate นะถ้าเป็น Starbucks ก็ต้องบอกว่า Starbucks กี่เปอร์เซ็นต์นะประมาณนี้มาลองดูนี่ฉันต้องดูโอเคนี่ Starbucks 99% ถ้าแบบไกลๆเขาก็99อยู่เนาะเพราะเขาเชื่อมั่นมากเลยนี่ครึ่งนึงอย่างเงี้ยก็Starbucks 50%นะซึ่งค่าความเชื่อมั่นเนี่ยครับเราก็จะไว้คัดกรองว่ามากกว่าเท่านี้นะฉันถึงยอมรับว่ามันใช่วัตถุนี้จริงๆโอเคตรงนี้ทันไหมครับได้นะซึ่งถัดไปมันก็จะแบบแฟนซีแล้วล่ะจากไรของในตรงนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะเอาไปเชื่อมโยงกับอะไรดีนะเช่นเมื่อสักครู่เนี่ยคำตอบมาปุ๊บถ้าเราไปเชื่อมกับ IoT ต้องทำยังไง
ตรงนี้มันมี device อยู่ครับไปที่ device แล้วก็ add นี่ตัว Halo Code ในตัวนี้เนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อที่จะรับเมสเซจจากอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วแล้วตัวเขาเองเนี่ยก็จะมีไฟแสงสีเสียงสั่งเปิดน้ำปิดไฟได้ของเขาปุ๊บก็จะมีเนี่ยอุปกรณ์เซ็นเซอร์ต่างๆก็เชื่อมต่อได้แต่วันนี้อาจจะขออนุญาตไม่ได้ลงเรื่องนี้ในรายละเอียดเนาะแต่ว่าพอตัวสไปซ์เขาดีเทคอะไรบางอย่างก็สามารถจะสั่งการมาที่ตัว Halo Code Halo Code ก็ไปต่อกับไฟจริงปั๊มน้ำจริงได้เลยนะฮะจบในตอนโอเคนะครับอันนี้เป็นเรื่องของตัวเทรนนิ่งนะแปลว่าเด็กๆเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้และเป็นอาหารก็ได้ถ่ายข้าวมันไก่กี่แบบแคลอรี่เท่าไหร่ถ่ายข้าวขาหมูถ่ายสลัดผักก็สามารถที่จะทำแอปเกี่ยวกับเรื่องประมาณการแคลอรี่ที่เขาใช้ไปได้เรียบร้อยเนาะงั้นเรื่องถัดไปเนาะเรื่องถัดไปขอเอาแบบไม่ซับซ้อนก่อนเอา Text to Speechก็กด add ขึ้นมาเลยครับกด add ขึ้นมาปึ้งก็แทนที่จะให้เจ้าแพนด้าเนี่ยพูดอย่างเดียวเนี่ยเดี๋ยวเราก็พูดบ้างนะ speak โอเคเนี่ยเขาก็พูดมาได้เลยแต่เสียงต้นดูดไปตรงนู้น ก็สปีกเขาก็จะสปีกคำนั้นออกมานะฮะเดี๋ยวผมขอลองในมือถือแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับถ้าเราใช้ Account เดียวกันซิงค์ระหว่างตัวเดสก์ท็อปกับตัวมือถือเนี่ยเราสามารถเซฟแล้วก็ไปเปิดอีกที่หนึ่งได้เลยนะเช่นนี้ผมเซฟเป็น Untitled 5เนาะเปลี่ยนชื่อดีกว่าเปลี่ยนเป็นWordDidact แล้วก็เซฟก็สามารถที่จะมาเปิดบนมือถือแล้วก็ใช้งานได้เลยเดี๋ยวแชร์หน้าจอมือถือนิดนึงเนี่ยครับเมื่อกี้เซฟ WordDidact มาเนาะอันนี้ก็จะขึ้น WordDidact มาเลยก็กดเปิดเหมือนปกติมันก็จะขึ้นสิ่งเดียวกันแต่ทีนี้ปัญหาอาจจะเกิดเพราะว่าบนมือถือมันไม่มีตัว Teachable Machine ลองดูเนี่ยมันก็จะขึ้นแบบ Category 1เพราะว่ามันไม่รู้จักไม่เป็นไรแต่นี้เราจะเอาเรื่องของ speak เนาะก็เมื่อกด spike ก็ให้ speak อันนี้ทำได้โอเคความรู้สอนได้ไงอยู่เท่าไหร่จริงๆผมเคยสอนเด็กถ้าเป็นแบบนี้ครับก็ผมว่าประถมป.3 ป.4 เนี่ยเขาก็เริ่มได้แล้วนะยิ่งถ้าสอนไม่เยอะมากคนนะครับเขาก็เรียนรู้ได้นะลากบล็อกวางแบบนี้ฮะ
จะกดแล้วโอเคอันนี้โดนดูดเสียงไปแล้ว โอเคการวัดแคลอรี่จากอาหารนะครับก็คือด้วยตัวภาพเนี่ยเขาไม่ได้วัดได้จริงๆแต่เขารู้ว่าอาหารประเภทนี้เนี่ยมันคือประเภทอะไรแล้วเราก็ไปเขียนโค้ดต่อว่าถ้าเป็นข้าวมันไก่ก็ default ไปเลย300ข้าวขาหมูก็400ลักษณะแบบนี้ฮะแต่เขาอาจจะไม่ได้เรียนรู้ว่างั้นข้าวมันไก่ครึ่งจานจาก300ต้องเหลือ150อันนี้ก็อาจจะไม่ไหวยกเว้นเราก็เทรนนิ่งไปเลยว่ารูปแบบนี้คือข้าวมันไก่เต็มจานถ้าแบบนี้คือครึ่งจานแล้วก็ไปเขียนโค้ดเติมอันนี้ก็ทำได้โอเคถัดไปนะครับเดี๋ยวขอตัว Data Chart นะ Data Chart Data Chart นี้คือสามารถที่จะเอาไว้ทำกราฟทำข้อมูลได้เลยนะเดี๋ยวผมลากทิ้งไว้ก่อนนะก็ในชาร์ตเนี่ยขออนุญาตเปิดสไลด์นิดนึงแล้วกันเพื่อเห็นภาพรวมๆกันนี่อันนี้คือเราผ่านมาแล้วหมดแล้วเนาะเรียบร้อยถ้าเป็นตัว Data Chart นี่ทำเป็น Mark Sentiment Text to Speech ก็คือ Speak Sentiment ได้เลยโอเค Teachable Machine เราก็ทำไปแล้วเนาะเรื่องของการเทรนนิ่งคนสิ่งของต่างๆวันนี้เรียบร้อยตัว Data Chart เนาะตัว Data Chart เนี่ยทำเสร็จปุ๊บหน้าตามันจะเป็นกราฟประมาณนี้ฮะนะเราสามารถทำเป็นกราฟแท่งก็ได้กราฟเส้นก็ได้เหมือนกันนะโดยหลักการก็เดี๋ยวทำให้ดูเนาะโอเคก็มาถึงปุ๊บถ้าเราจะสร้างกราฟขึ้นมากราฟหนึ่งเนี่ยปกติกราฟมันก็คือมีชื่อไตเติลอะไรแกน x คืออะไรแกน y เป็นอะไรบ้างแล้วก็ค่อยๆใส่ค่าเข้าไปเอาเป็นว่าโอเคก็ไปแอด Data Chart เนาะเรียบร้อยเสร็จปุ๊บก็คือเซต Chart Title สมมุติว่าวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของอุณหภูมินะเทมแล้วกันเทมนะฮะแล้วเราก็เซต Chart Type เอาเป็นลายก็ได้ฮะเอาเป็นลายก็จะเป็นกราฟโอเคลายก็ได้ลายก็จะเป็นกราฟเส้นเนาะจากนั้นเนี่ยเราก็เริ่ม Input Data เข้าไปอันนี้แบบไตเติ้ลสบายๆก่อน Input Data to เราอาจจะบอกว่าแถวนี้ก็เอาเป็นกรุงเทพแล้วกันนะชื่อข้อมูลเซตนี้ว่ากรุงเทพค่า x ก็คือวันแรกอุณหภูมิ32เนาะเอาแบบพื้นฐานก่อนจากนั้นเราก็ Copy สัก3 วันก็ได้ครับโอเคเนาะวันที่1 32วันที่2เดี๋ยวพิมพ์ไปก่อนให้ครบ3 4นะสมมุติว่าอุณหภูมิมันขึ้นโอเคเนาะก็จะเป็นว่าวันที่1 32แล้วก็35แล้วก็31แล้วก็28นะครับจากนั้นก็โชว์เลยสั่งโชว์เลยนะส่วนที่เหลือเนี่ยมันก็คือการเซต x แกน x คืออะไรแกน y คืออะไรเหมือนกับแต่งเพิ่มเติมเดี๋ยวเราเอาเนื้อก่อนนะก็จะเป็นว่ากราฟชื่อว่า temp เป็นแบบลายแล้วก็โชว์โอเคก็จะประมาณโอเคเราก็จะขึ้นมาแบบนี้แต่ถ้าเห็นตามหน้าจอนี้ครับมันจะมีเมลกับฟีเมลเกินมาเนอะเพราะว่าผมแอดข้อมูลเข้าไปใน Data Chart นี้แล้วเราต้องไปเคลียร์ข้อมูลก่อนงั้นเดี๋ยวลบนี้ก่อนปุ๊บแล้วก็ต้องเคลียร์ Data ก่อนจะแอด
เคเอาใหม่เนาะก็จะประมาณนี้ก็จะมีชุดข้อมูลแบงคอก32 35 31 28เป็นลายหรือว่าถ้าเปลี่ยนเป็นบาร์หน้าตาก็อย่างนี้อันนี้อาจจะข้อมูลจะไม่พอต้องมี2เส้นนะโอเคนะครับก็จะได้ลายชาร์ตสวยๆขึ้นมาซึ่งถ้าบอกว่าอุ๊ยฉันมีข้อมูลแบงคอกแล้วก็มีข้อมูลที่อื่นด้วยนะผมก็ดูพลิเคทสมมุตินะครับว่าเป็นที่เชียงใหม่ละกัน CMG ป่ะเชียงใหม่ไม่แน่ใจอ่ะ ABC แล้วกันขอโทษด้วยครับสมมติที่ ABC โอเคอุณหภูมิก็หนาวนิดนึงก็จะมี2เส้นโผล่ขึ้นมานะแปลว่าถึงตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะเชื่อมโยงระหว่างข้อมูลที่เป็นกราฟกับข้อมูลดิบๆได้นะซึ่งไอ้ข้อมูลดิบๆตรงนี้ครับเราอาจจะต่อกับ AI ก็ได้นะคนแรกอายุเท่าไหร่มันก็จะโชว์ขึ้นมานะเราสามารถทำโปรไฟล์จากข้อมูลตรงนี้ได้เนาะนี่คือเรื่องของตัว Data Chartแต่ว่าจะต้องขออภัยนิดนึงไม่ได้ลงละเอียดเหมือนตอนแรกแล้วเนาะก็คำถามถัดมาก็คือว่าแล้วพอมันเก็บชาร์ตแบบนี้ได้แล้วเนี่ยมันสามารถจะเอาไปเก็บในไฟล์รูปแบบไหนได้บ้างไหมก็ตัวนี้ครับมันสามารถเชื่อมโยงกับตัว Google Sheet ได้ทั้งการอ่านแล้วก็การเขียนเนาะแปลว่าเราสามารถจะดึงข้อมูลกราฟเนี่ยมาจาก Google Sheet ก็ได้แล้วก็มาโชว์หรือสามารถจะเขียนข้อมูลกลับไปที่ Google Sheet ก็ได้ถ้าจะเอา Google Sheet ก็ต้องบวกเพิ่มเติมแล้วก็ไปเลือก Google Sheet ครับโอเค Google Sheet เนี่ยข้อมูลมีอยู่3บรรทัดเท่านั้นเองนะไม่เยอะงั้นผมขออนุญาตเคลียร์นิดนึงแล้วกันโอเคเนาะใน Google Sheet เนี่ยคอนเซปต์หลักๆเลยคืออันดับแรกคือต้อง connect ก่อนนะว่าเราจะใช้ไฟล์ไหนซึ่งของผมได้ทำมาแล้วเนาะโอเคนี่ตัวอย่างที่เรากำลังจะทำเนาะก็คือผมไปเอาข้อมูลประชากรเพศต่างๆของประเทศไทยมานะก็ตั้งแต่อายุ0 ปีจนถึงประมาณ100 ปีนะครับแยกชายหญิงก็ไปใส่ไว้ใน Google หน้าตาประมาณนี้ถ้าทางบ้านยิงเลยก็จะได้นะครับลองยิงเลยก็ได้ครับมันก็จะขึ้น Dataset เดียวกันหน้าตาอย่างนี้ทางบ้านถามมาเนอะถ้าทำแบบ Speed Recognition แบบให้ Panda สนทนาภาษากับเด็กแล้ววัดความถูกต้องของค่าทำได้ไหมคะคือไอ้ฟีเจอร์ Speed Recognition นะครับพอดีมันไม่มี API คือมันไม่มีผลลัพธ์กลับมาเป็นความเชื่อมั่นว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับมันก็จะมีว่าเป็นคำที่เขาส่งกลับมาให้เลยณตอนนี้เนี่ยตัว Mbox File ตัวนี้ยังไม่ได้รองรับแต่มันจะมี extension module อันนึงที่ใช้ภายในจีนเหมือนเขาจะส่งตัวค่าความเชื่อมั่นกลับมาด้วยถ้าแบบนี้ก็จะทำได้ครับแต่ว่าตอนนี้ที่เราใช้เมื่อกี้ไม่ได้เขาจะเล็กข้างในมาเป็นคำมาเลยโอเคใน Google หน้าตาผมก็จะเป็นประมาณนี้นะถ้าคลิกเข้าไปก็จะมีอายุแล้วก็มีเพศชายเพศหญิงแล้วก็ไอ้เจ้าลิงก์ตัวนี้ก็คือ URL นี่แหละครับเนาะเผื่อเข้าไปก็จะเห็นไฟล์เดียวกันเนาะก็เตรียมข้อมูลเอาไว้เซตหนึ่งข้อมูลประชากรทีนี้เดี๋ยวจะแสดงวิธีในการดึงข้อมูลมาอันดับแรกเลยเนี่ยคือเราต้องสามารถระบุตำแหน่งที่ตั้งของไฟล์ก่อนซึ่งก็คือ URL ด้านบนนะผมก็ Copy ไว้นะ Copy เสร็จปุ๊บก็ไปแปะตรง Connect นะแต่ข้อควรระวังก็คือเนื่องจากระบบนี้เขาไม่ได้ล็อกอินขออนุญาตไปที่
Google ส่วนตัวของแต่ละคน ดังนั้นชีตเนี่ยมันต้องเปิดสิทธิ์ให้ใครก็ได้เข้าไปนะก็ connect มาก่อนจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวลองให้ Panda เราพูดค่าบางอย่างแล้วกันให้ Panda ของเราเซค่าของ Google โอเค read cell value add column ที่สมมุตินะจะเอาเลขตรงนี้นะก็คือคอลัมน์ที่2คอลัมน์ก็คือนี่คือคอลัมน์ A นะครับคอลัมน์ A อันนี้คือคอลัมน์2อันนี้คือคอลัมน์3คอลัมน์มันจะเป็นแนวตั้งๆถ้าเป็นแถวก็คือแนวนอนอย่างนี้คือแถวที่1แถวที่2นะแต่บางทีถ้าเราไม่คุ้นเคยเราจะเรียกอย่างนี้ว่าแถวแต่ถ้าในภาษาตัวคณิตศาสตร์เนี้ยอย่างนี้คือหลักนะฮะคอลัมน์ถ้างั้นเราจะเอาค่าตัวนี้ฮะก็คือแถวที่2คอลัมน์ที่2ก็คอลัมน์2โล2โอเคเสร็จเลยแล้วก็กดตัวสไปค์เน็ตเวิร์กมีปัญหา Google Sheet Utility เดี๋ยวผมไปเซตสิ่งที่หนึ่งก่อนโอเคก็ต้องเซตให้เป็นอ่านและเขียนได้ติดสิทธิ์ฮะติดสิทธิ์ได้แล้วก็จะโชว์เป็น 288,000 ตามค่าของที่เราระบุเนาะถ้าเราโชว์เป็นผู้ชายก็จะเป็นคอลัมน์ไม่ใช่ผู้ชายคือคอลัมน์ที่2ผู้หญิงคือคอลัมน์ที่3ถ้าเราเป็นคอลัมน์ที่3มันต้องโชว์ประมาณ 207,000ก็จะเป็น 207,000 นะแปลว่าเราสามารถจะเชื่อมโยงค่าระหว่าง Google กับตัวการ์ตูนนี้ได้เนาะดังนั้นถัดไปถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้เขาโชว์มาเป็นแต่ละฉากก็ทำได้เหมือนกันเราก็วนลูปเอาค่าเนี่ยใส่เข้าไปให้กับตัวเขาอันนี้ก็ทำได้แต่ขออนุญาตอาจจะไม่ทันแล้วล่ะเอางี้เดี๋ยวมันจะซับซ้อนเกินไปเอาแบบว่าให้เขาอ่านค่าต่อเนื่องกันสัก2คนแล้วกันเนาะจริงแล้วมันควรทำเป็นลูปแล้วก็วิ่งลูปแต่เดี๋ยวจะลำบากโอเคอย่างนี้ก็คืออ่านค่าของผู้หญิงอายุ2ปีแล้วก็3ปีสมมุตินะจริงๆโลมันจะขยับนิดนึงก็จะโชว์207,000แล้วก็350,000นะด้วยสเต็ปนี้ครับเราก็สามารถที่จะดึงข้อมูลมาได้อย่างต่อเนื่องเนาะหรือสามารถที่จะเขียนข้อมูลกลับลงไปก็ได้ก็คือนี่ input เลขนี้ไปที่คอลัมน์ไหนโลไหนเช่นสมมุตินะผมเอาเลข500ไปที่คอลัมน์ที่4แล้วกันโล4โอเคก็จะเขียนข้อมูลมาที่500ตัวนี้แหละนะด้วยหลักการนี้เนี่ยเราก็สามารถจะลิงก์ AI ผลลัพธ์ของนักเรียนแต่ละคนแล้วก็เก็บไปที่ Google Sheet ของตำแหน่งนั้นๆเนี่ยทำได้เลยนะฮะโอเคน่าจะประมาณนี้ครับในภาพรวมๆเนาะแสดงว่าโดยรวมเนี่ยเราสามารถจะใช้ AI ในการ recognize ตัวเสียง recognize ข้อความแล้วก็ใช้ฟีเจอร์พวกรู้จำอายุรู้จำเพศต่างๆเนี่ยได้เรียบร้อยสามารถที่จะลิงก์ Data เข้ากับชาร์ตที่มันเป็นแท่งแล้วก็เป็นเส้นได้แล้วก็สามารถจะเอาค่าเนี่ยไปเก็บไว้ใน Google Sheet ต่างๆได้เนาะวันนี้ก็น่าจะเห็นภาพรวมๆของการใช้ AI ในห้องเรียนนะซึ่งถ้าน้องๆระดับตอนต้นเนี่ยไม่เคยเขียนโปรแกรมมาก่อนเลยเขาก็สามารถเรียนรู้ Scratch ได้ไม่ยากนักแล้วเราก็ import data เข้ามาแล้วก็ใช้พวก AI recognition เนี่ยก็ไม่ซับซ้อนผมว่าเขาน่าจะสนุกแล้วก็เห็นภาพกับการใช้ AI ในชีวิตประจำวันเขาแล้วก็สามารถสร้างโปรเจกต์สวยๆส่งงานต่างๆเนี่ยได้ดีมากขึ้นนะไม่ทราบถึงตรงนี้มีคำถามตรงไหนเพิ่มเติมไหมครับนะ
ซึ่งจริงๆระบบมันมีเยอะมากเลยนะนี่ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นนะแล้วก็ Mbox File ก็เป็นอาจจะแค่1 ใน 100ของโปรแกรมที่ทำได้ก็สามารถเรียนรู้โปรแกรมอื่นๆเพิ่มเติมเนี่ยได้อีกเยอะเลยนะฮะแล้วก็ที่พิเศษสมมุติแอบเชียร์ Mbox File นิดนึงเนี่ยก็คือ Mbox File เนี่ยมันเชื่อมโยงทั้งซอฟต์แวร์แล้วก็ฮาร์ดแวร์เข้ามาด้วยกันได้เยอะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เรา recognize โดยใช้ AI เนี่ยมันโยนกลับมาที่ตัวฮาร์ดแวร์ได้ง่ายแล้วก็มันก็จะเชื่อมโยงกับโลกความเป็นจริงเนี่ยได้สะดวกมากขึ้นเนาะอย่างเช่นถ้าเป็น Hello Code อะเนาะเปิดมาถึงปุ๊บก็นะถ้า Hello Code เขย่าก็ได้เขย่าปุ๊บเราก็อาจจะให้เขาแสดงสีแดงอย่างนี้ก็ได้นะหรือบางทีเนี่ยถ้าเราจะรับข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตขึ้นมาเราก็อาจจะอันนี้จะซับซ้อนนิดนึงแล้วมันก็ต้องบวกอัปโหลดโหมดบอดแคสต์เพื่อจะรับข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตแล้วก็สั่งการนะแต่ก็ไม่ยากนะครับกดแอดปุ๊บมันก็มีเมสเสจขึ้นมาแล้วเนี่ยจะเซนด์หรือจะรีซีฟเนี่ย when I receive ปุ๊บแต่มันไม่มีโอเคมันไม่มีของมาเลยคอนเนคให้ไม่ได้คอนเซ็ปต์ก็เดียวกันเมื่อเรา receive message มาก็โชว์ไฟเปิดไฟปิดก็เหมือนกันนะมันก็จะเชื่อมโยงถึงกันได้หมดแล้วก็แอบทิ้งท้ายนิดนึงว่าถ้าเกิดสนใจการเรียนรู้โดยใช้ทั้ง AI IoT แล้วก็ตัวโรบอทร่วมกันทางสถาบัน iMake ครับก็มุ่งเน้นเรื่องของการพัฒนาการน้องๆอยู่แล้วก็เข้ามาติดต่อเพิ่มเติมได้แล้วเราก็ยินดีให้คำปรึกษากับทางโรงเรียนเพิ่มเติมเพื่อจะจัดวางหลักสูตรให้สอดคล้องกับจุดมุ่งเน้นของแต่ละโรงเรียนได้นะฮะมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับเรามีเวลาประมาณสัก 2-3 นาทีหลังจากนี้ได้ครับเพราะว่าทางเราจะขึ้นเว็บไซต์เอาไว้ด้วยเนาะก็ไปที่ Wordadac แล้วก็เดี๋ยวทีมงานจะส่งลิงก์ไปให้อีกทีหนึ่งนะฮะมีครับขอบคุณมากเลยครับที่กลับมาทบทวน แล้วก็อีกจุดแข็งอีกจุดหนึ่งก็คือตัว Scratch เนี่ยน้องๆเขาก็คุ้นเคยอยู่แล้วเนาะในระดับโรงเรียนแล้วก็สามารถจะเติมพวกฟังก์ชันใหม่ๆไลบรารีใหม่ๆเนี่ยเข้าไปง่ายเขาก็จะรับได้เร็วนะครับแล้วก็อย่างประสบการณ์ที่เคยเอาพวกนี้ไปให้นักเรียนได้ใช้ครับเขาก็ชอบนะเพราะว่ามันก็ง่ายดีแล้วก็ทำได้ไวเห็นผลไวนะฮะครับขอบคุณนะครับสอนเข้าใจดีมากขอบคุณครับคือทุกอย่างเป็นอินโทรไงฮะก็เลยเข้าใจง่ายถ้าทุกอย่างไม่ใช่อินโทรนี่ก็อาจจะลำบากโอเคหรือว่าถ้าเรามีคำถามเพิ่มเติมตรงไหนครับก็สามารถจะทิ้งลิงก์ไว้ตรงคอมเมนต์ได้เลยแล้วเดี๋ยวทีมงานก็ประสานมาแล้วก็ยินดีที่จะตอบแล้วก็เติมเต็มทุกข้อสงสัยต่างๆนะครับเราจะได้ช่วยกันสร้างสังคมยุคใหม่ให้เด็กเราใฝ่รู้ใฝ่เรียนแล้วก็เชื่อมั่นที่จะก้าวไปข้างหน้าพร้อมๆกันก็เป็นคอมมูนิตี้ร่วมกันที่จะผลักดันสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นครับนะสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทาง Wordadac นะครับที่จัดกิจกรรมดีๆให้พวกเราได้มาแชร์กันแล้วก็ถ้าจะ request หัวข้อไหนประเด็นไหนเป็นพิเศษเนี่ยทาง Wordadac ก็ยินดีที่จะรับแล้วก็ประสานวิทยากรเนี่ยเข้ามาเติมเต็มความรู้ความเข้าใจเพื่อสร้างสังคมสำหรับการเรียนรู้ร่วมกันสำหรับประเทศไทยนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ